นับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับวันนี้พบกับผมกายสวิทย์ลีละพงษ์วัฒนารับหน้าที่แทนคุณทินโชคกมลกิจนะครับวันนี้ข่าวใหญ่ก็ต้องเป็นเรื่องของความมั่นคงแล้วก็เรื่องของการเมืองในประเทศนะครับจะมีการคาดการณ์แล้วก็พูดถึงสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้อย่างที่เมื่อสักครู่ข่าวเย็นประเด็นร้อนได้นำเสนอไปนะครับว่าการสู้รบดูเหมือนว่าตอนนี้เราเองก็พยายามที่จะลดขีดความสามารถในการสู้รบของกัมพูชาแต่กัมพูชาเองเขาก็ไม่ได้ยอมง่ายๆครับเขายังคงตอบโต้กลับมาอย่างต่อเนื่องด้วยในพื้นที่ทั้งอีสานใต้ครับอุบลราชธานีสุรินทร์ศรีสะเกษนะรวมมาถึงในพื้นที่กองทัพภาคที่1อย่างพื้นที่จังหวัดสระแก้วและจังหวัดตราดก็ยังคงเกิดการสู้รบกันอย่างต่อเนื่องด้วยสมรภูมิดุเดือด1ใน4จุดที่เป็นพื้นที่สีแดงนั่นก็คือบริเวณเนิน350ใกล้ๆกับปราสาทตาควายนะครับตอนนี้เรายังไม่สามารถยึดคืนกลับมาได้เพราะว่ากัมพูชามีบังเกอร์ที่แน่นหนามากต้องคุยกันเรื่องนี้ด้วยรวมไปถึงร่างของทหารไทย2นายที่พลีชีพจุดนี้จนถึงตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะนำร่างกลับมายังประเทศไทยเราได้กลับมายังการดูแลของเราได้นะครับวันนี้ทางรายการของเรานะครับได้รับเกียรติจากพลโทพลดรพัฒนถาบุตรอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือพี่แมวนะครับมาพูดกับเรานะครับสวัสดีครับคุณพลดรครับด้านขวามือของผมนะครับทางรายการได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุวิชาเป้าอารีผู้อำนวยการศูนย์สำรวจความคิดเห็นสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิดาโพนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมวันนี้เข้มข้นนะครับรอบด้านนะครับมาคุยถึงเรื่องของความมั่นคงดูเรื่องของความนิยมของพรรคการเมืองด้วยนะครับต้องเตรียมพร้อมแหละครับคุณผู้ชมนับถอยหลังที่จะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้ง8กุมภาพันธ์2569นะครับวันนี้เรามาดูข้อมูลต่างๆเป็นความรู้เป็นสาระที่จะมาให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ด้วยนะครับต้องถามทางท่านพระดรก่อนเลยครับเมื่อไหร่จะจบครับสถานการณ์การสู้รบผ่านมาเกือบ2สัปดาห์แล้วอะรอบนี้ครับใกล้ปิดจบแล้วแต่การปิดจบเนี่ยพี่ยืนยันการที่เราเผชิญเหตุกันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเราจะต้องสถาปนาความมั่นคงบริเวณชายแดนการสถาปนาตรงนี้คำว่าปิดจบได้ต้องปิดจบทั้ง3พันธกิจ1พันธกิจทางทหาร2พันธกิจทางจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนและ3พันธกิจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศพันธกิจทางทหารเนี่ยใกล้จบเต็มทีแล้วจริงๆเนี่ยการสถาปนาพื้นที่ความมั่นคงเนี่ยเราเรียกว่าได้เป้าหมายครบเบ็ดเสร็จแล้วคืนมาสู่ฝ่ายเรานะครับแต่ปัญหาคือว่าถ้าปิดจบเบ็ดเสร็จมันมี2ระดับปิดจบเบ็ดเสร็จคือระดับ1อันนี้คือเราไปปักธงได้แสดงว่ากำลังฝ่ายตรงข้ามไม่มีแล้วและการที่จะมียิงโจมตีต่างๆอะไรไม่มีแล้วแต่ประการที่2เนี่ยมันปิดจบระดับควบคุมหมายความว่ากำลังพลฝ่ายตรงข้ามไม่มีเราสามารถเข้าไปควบคุมได้แล้วแต่ว่าพอเราจะเข้าไปในพื้นที่มันยังมีลูกยาวอยู่ยกตัวอย่างเช่นปราสาทตาควายไงเพราะมันยังมีลูกยาวจากปืนใหญ่นะครับจากโดรนเลยที่มาจากเนิน350เพราะเนิน350นี่มันตั้งอยู่ในกัมพูชานะไม่ได้อยู่ในไทยดังนั้นพอเราไปไล่ตัวนี้เอาปั๊บเนี่ยมันก็เอาตรงเนี้ยมายิงเราก็ต้องไปจัดการมันฉะนั้นตรงเนี้ยพี่บอกทางการทหารเนี่ยจริงๆเราเหลือไม่กี่เป้าหมายที่เป็นปัญหาปราสาทตาควายหนองจางหนองยาแก้วที่ทางทัพภาค1นะครับเพราะไอ้ตรงนั้นหนองจานเหมือนกันเพราะมันเป็นที่โล่งไงพอเราเอามันออกไปจริงพอเราจะไปมันเล่น BM21 ใส่ลงมาอันนี้ก็คือหมายความว่าเราไปควบคุมได้แต่ยังไม่เบ็ดเสร็จถ้าเบ็ดเสร็จก็คือปักธงนั่นแหละแต่ว่าถือว่าเราสถาปนาพื้นที่ความมั่นคงได้แล้วและอีกพันธกิจที่พี่บอกเฮ้ยจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนนั่นก็คือการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติการจัดระเบียบการโยกย้ายถิ่นฐานเพราะการสู้รบต่างๆเนี่ยรับรองชุลมุนทุกครั้งศูนย์อพยพหนีภัยการสู้รบแรงงานข้ามชาติไร้สัญชาติไม่มีสัญชาติอะไรก็ไม่รู้อีลุงตุงนังไปหมดซึ่งอันตรายนะเพราะประชากรเหล่านี้มีโอกาสไปทับซ้อนอยู่พวกอาชญากรรมข้ามชาติแต่ตอนนี้อาชญากรรมข้ามชาติน้ำหนักเราเนี่ยมันไปที่สแกมเมอร์แต่จริงๆอาชญากรรมเนี่ยมันบูรณาการความเลวยาเสพติดค้ามนุษย์ค้าของเถื่อนสแกมเมอร์ทั้งหมดอันนี้เป็นเรื่องของจัดระเบียบความมั่นคงใช่ไหมฉะนั้นต้องสัมพันธ์กันจัดการทหารจบสแกมเมอร์ไม่จบก็ไม่จบเพราะไอ้สแกมเมอร์เป็นเงินไปสนับสนุนการปฏิบัติการยุทธทางทหารเพราะไอ้ประเทศนั้นเนี่ยมันไม่ใช้เงินงบราชการมาจัดการทางทหารนะมันใช้งบสแกมเมอร์เป็นท่อน้ำเลี้ยงถูกต้องมาส่งอาวุธที่เราไปยึดใหม่เจอของโจรของจีนมันมาจากเงินสแกมเมอร์และอันสุดท้ายนี่สำคัญมากเลย
ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ตรงเนี้ยกระทรวงต่างประเทศต้องขั้นเทพแล้วนะสถานการณ์เนี้ยหมายความว่าต้องคุยกัมพูชาคุยกับประชาคมอาเซียน ครับ กับสหประชาชาติ เพื่อปิดจบแล้วของเราเนี่ยเหตุปัจจัยอย่างเดียวนะที่จะสู้เขาได้นะอ้างอย่างเดียวเลยความชอบธรรม ครับ ความชอบธรรมหมายความว่าไงเฮ้ยคุณลุกลานผมกัมพูชาลุกลานเรา เราป้องกันตน แล้วเราก็ป้องกันตนแบบถูกกติกานะครับ ตามกฎบัตรสหประชาชาติเฮ้ยจัดการเป้าหมายทางทหารปฏิบัติการอย่างเป็นสัดส่วนแม้ตอนเนี้ยเราจะมีการปฏิบัติการเข้าไปในเขตยุทธเวรฝั่งนู้นก็ตาม แต่เรายังเป็นป้องกันตนแบบล่วงหน้า เพราะอะไรก็ไอ้ฐานเนิน350มันเป็นฐานปืนมายิงเป็นภัยคุกคามเราดิเราก็ต้องไปจัดการ ครับ ซึ่งตรงเนี้ยสากลยอมรับถ้าเปรียบเทียบนะก็สหรัฐน่ะป้องกันตนล่วงหน้าเหมือนกันนะครับ ที่ไปจัดการเป้าหมายที่อิหร่านน่ะ ก็บอกเฮ้ยจะผลิตนิวเคลียร์แล้วปัจจุบันเนี้ยจัดการเรื่องเวเนซุเอลานี่ชัดเจนเลยนะยาเสพติดเพราะเป็นภัยคุกคามสหรัฐ ครับ ไอ้นั่นขนเรือขนสินค้าบอกเฮ้ยมันขนสินค้าไอ้สหรัฐบอกขนยาเสพติดบอมซะเลยแล้วน่ากลัวนะขนกำลังไปเป็นหมื่นมีเรือบรรทุกเครื่องบิน ครับ มีกองกำลังฉะนั้นตรงเนี้ยเราใช้ทฤษฎีเดียวกัน ครับ ฉะนั้นสากลยอมรับได้ ทุกอย่างที่ทางท่านพระดอนบอกไปก็เป็นหลักปฏิบัติตามสากลใน ครับ การที่จะตัดท่อน้ำเลี้ยง หรือแม้แต่ตอนนี้เองเนี่ยเรื่องการสู้รบในพื้นที่แนวหน้าก็ว่ากันไป ส่วนเรื่องของการตัดท่อน้ำเลี้ยงอย่างปฏิบัติการโจมตีฐานสแกมเมอร์ต่างๆ ที่กองทัพบอกไปนะอาจารย์สุวิชา ครับ ผมว่าวันนี้เราไม่ต้องการจะขยายสงครามแต่การที่ไปบอมคาสิโนไปบอมจุดที่เป็นฐานสแกมเมอร์เนี่ยคือต้องการที่จะตัดรากแก๊งสแกมเมอร์เพื่อจะช่วยเหลือคนทั้งโลกนะครับไม่ใช่แค่คนไทย เอางี้เวลากองทัพเขาไปถล่มอะนะครับ เขาก็บอกว่ามันคือแหล่งซ่องสุมอาวุธ แหล่งการโจมตีหรือแหล่งซ่องสุมอาวุธของทางกัมพูชาที่เป็นภัยคุกคามต่อเรานะครับนะเขาคงไม่พูดหรอกว่าเป็นแหล่งสแกมเมอร์อะแต่ว่าสังเกตดูอย่างหนึงไหมครับว่า ตั้งแต่สหรัฐเนี่ยกดดันเราให้หยุด ครับ ยิงกับกัมพูชากดดันกัมพูชาด้วย ใช่ครับ นะครับนะจีนก็กดดันทั่วโลกก็กดดัน แต่มันเป็นการพูดแต่ไม่ take serious action ถามว่าทำไมเขาไม่ take serious action ครับ ตอนเนี้ยเขายืมมือเรา ยืมมือแล้วยืมอาวุธเราด้วย อ๋อเออ นะครับไปถล่มไอ้เหล่าศูนย์สแกมเมอร์ทั้งหลายที่เราบอกว่าบนนั้นเนี่ยมันมีอาวุธมีอะไรนะมี ถือ อา ว่า วุ เป็ ธ นคลังอาวุธ เป็นคลังอาวุธ ถืว่าเป็น ต้องสุม ต้ กำลัง สงกำลัง อาวุธ นะครับนะ ต้อง ซึ่งรวมถึงล่าสุดก็ไปถล่มกันที่ปอยเป็ด ไป ตึกหนึ่ง ตรงนี้ละ นะครับนะเริ่มมีตึกหนึ่งละซึ่งถามว่าทำไมนานาชาติเนี่ยถึงไม่พอบอกว่าอยากให้เราหยุดยิงนะแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่ค่อยขยับ ครับ เท่าไหร่นักไม่มีแอคชั่นพูดอย่างเดียว ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งก็คือเขายืมมือเราจัดการกับสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับจัดการกับเราไอ้พวกแก๊งสแกมเมอร์ไอ้พวกไอ้ตึกทั้งหลายที่มันเคยเป็นแหล่งซ่องสุมสแกมเมอร์หรือเป็นแหล่งค้ามนุษย์ ครับ ต่างๆนะครับก็คงจะรอให้เราดำเนินการไปจนถึงจุดหนึ่งก่อน นะครับหลังจากนั้นแล้วก็ผมเชื่อว่าหลังจากนั้นเขาจะเริ่ม take action มากขึ้นแล้วแม้กระทั่งทางจีนที่มาวันเนี้ย ครับ มา อ่า จีนก็ไม่ได้ take action อะไรแบบซีเรียสมากมายแบบต้องโหย tomorrow you stop นะไม่ใช่แบบนั้นนะครับนะแล้วก็มาแล้วก็โดยยิ่งข่าวที่ล่าสุดที่ออกมาเหมือนกับว่าทางจีนเขาก็ยอมรับว่าอะไรนะว่าในกัมพูชานะครับมันก็มีเครือข่ายสัมพันธ์กับรัฐบาลในเรื่องของสแกมเมอร์เช่นเดียวกัน ใช่ครับ เขายอมรับในสิ่งเหล่านี้ แล้วเขาก็บอกว่าอยากให้ไทยกัมพูชาหยุดยิงเจรจา พูดเสร็จก็กลับ แต่ก็ไม่ take action เพราะอะไร เพราะเขาก็อาจจะรอให้เราเนี่ยจัดการกันแล้วสิ่งเหล่านี้ปัสสาวะให้เรียบร้อยนะครับแล้วผมอ่านข่าวล่าสุดนะไม่รู้ข่าวจริงไหมนะครับ แม้แต่คนจีน ครับ ที่อยู่ในประเทศจีนล่าสุดเนี่ยออกมาเชียร์ไทย ให้จัดการกับไอ้แก๊งสแกมเมอร์นี่ซะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็ถูกส่วนหนึ่งก็คือไปหลอกใคร ใช่ครับ ไปหลอกคนจีนด้วยเขาก็มาเฮฮายิ่งถล่มตึก ครับ ล่าสุดผมเห็นมีตึกหนึ่งนะใช่ไหมที่คนจีนต้องเอาธงขึ้นไปปีนปักธงจีน เมื่อวานนี้มี ว่า คลิป ว่าอย่าถล่มตึกนี้ ตึก ค นี้ นจีนอยู่นะ ตรงนี้มีคนจีนอยู่นะ ในกัมพูชา ตึกนี้บริสุทธิ์ไอ้บริสุทธิ์จริงเปล่าไม่รู้หรือว่าแอบแฝงเปล่าไม่รู้แต่ว่าเขาปักธงชาติจีนไว้ก่อน ไทยจะได้ไม่กล้าถล่ม ครับ แต่ผมเชื่อว่าถ้ามันเป็น ครับพิสูจน์ แหล่งซ่องสุมของอาวุธ แหล่งซ่องสุมของไอ้กองกำลังที่จะถล่มประเทศไทย ครับ ผมว่าสุดท้ายกองทัพไทยก็ถล่มเพราะเราคงไม่ถล่มมั่ว ไม่ใช่บอกว่าชี้8 ตึกเนี้ยสแกมเมอร์ทั้งนั้น เอ้าถ้ามองไปแล้วมันไม่มีกองกำลังไปถล่มไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะไหมครับ ใช่ครับ จะโดนเขากล่าวหาว่าเฮ้ยไปถล่มพลเรือนหรือเปล่า ครับ ครับ ฉะนั้นเราก็ลองดูตึกสแกมเมอร์แต่มีอาวุธมีกองกำลังอันนี้ถล่ม ครับ แล้วแน่นอนผมดูแล้วในต่างประเทศต่างชาตินะนานาชาติ ตอนนี้เขาก็คือพูดด้วยปากอะแต่ไม่ขยับเพราะเขารอให้เราช่วยเขาเช่นเดียวกัน จริงๆเขาน่าจะจ่ายตังค์เป็นค่าอาวุธมาให้ด้วยนะ เพราะเราก็สูญเสียไปนะ ตรงนี้นะแล้วถ้าเกิดในมุมของอาจารย์สุวิชาว่าวันนี้เราเดินทางมาถึง
จะถึงจุดสิ้นสุดแล้วอย่างที่จะทำให้กัมพูชาสิ้นสุดความเป็นปฏิปักษ์ ผมดูจากข่าวนะผมว่าน่าจะใกล้แล้ว ดูจากความพยายามในการต่อต้านในการถล่มของเขาที่ถล่มเรามา ช่วงหลังไม่ค่อยมีข่าวหนักๆที่เขาถล่มเราจะมีไอ้เนิน350นั่นแหละที่ยังหนักอยู่ นอกนั้นดูเหมือนจะไปได้ดีทีเดียวแม้กระทั่งอะไรนะบ้าน3หลังใช่ไหม ที่ตราด ที่กลุ่มนาวิกโยธินเขายึดมาได้ใช่ไหมแล้วทางนู้นพยายามจะขึ้นกำลังมาก็โดนเราถล่มกลับไปจนถอยกลับไปเป็นแถว ครับ นะครับนะแล้วก็ข่าวสารพัดข่าวก็จะเริ่มออกมาในทำนองว่าทหารกัมพูชาเริ่มถอดใจอะไรเหล่านี้เขาเอาจากข่าวนะครับ เอาผมพยายามตามข่าวกระแสหลักนะไม่ตามทิกตอกนะเพราะผมไม่ค่อยเชื่อทิกตอกเท่าไหร่ ครับ เราเชื่อข่าวกระแสหลักนะครับนะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าท้ายที่สุดเป็นยังไงผมว่าเชื่อว่าทางกัมพูชาตอนนี้เนี่ยเขาคงจะดิ้น ครับ ในการขอจบอะ อืม แต่ว่าเขาก็คงคือข้อเสนอเรามียื่นอยู่ข้อใช่ไหมว่าให้กัมพูชาเนี่ยยื่นขอเจรจา แล้วก็ไม่โจมตีเรา ครับ นะทีนี้ประเด็นก็คือว่าเขาจะยื่นไหมเพราะตอนนี้เขาก็ไม่กล้ายื่นขอเจรจาเพราะอะไรเพราะเขากลัวเสียคะแนน เพราะทุกวันนี้คือมันเป็นการเมืองภายในทุกวันนี้เขาก็โดนกดดันหนักแล้วเนื่องจากเศรษฐกิจมันแย่คนก็ตกงานเยอะแยะนะครับนะแล้วในขณะเดียวกันก็ผมเชื่อว่าในกัมพูชาเนี่ยมันก็คงมีข่าวลือกันแหละเรื่องความพ่ายแพ้ของทหารเรื่องอะไรทั้งหลาย ไม่ใช่มันไม่มีคือโซเชียลมีเดียนะยังไงคุณก็บล็อกได้ไม่หมดเพียงแต่คนกัมพูชายังถูกปิดปากอยู่ไม่กล้าออกมาแสดงความคิดเห็นต่อสิ่งเหล่านี้แต่ถามว่าเขารู้ไหมผมเชื่อว่าเขารู้นะครับ ครับแล้วทีนี้ทางคุณพาดอนบอกไปเมื่อสักครู่3 พันธกิจนะครับการทหารการจัดระเบียบแล้วก็การต่างประเทศณวันนี้มันถึงเวลาที่จะต้องจบลงอย่างจริงจังสักที จบแน่ทหารปิดก่อนนะครับแล้วต่างประเทศมาปิดท้าย ระหว่างทหารปิดอยู่นั่นน่ะไอ้ฝ่ายจัดระเบียบความมั่นคงในพื้นที่มหาดไทยกรมนเขาก็จัดไปนะครับตรงเนี้ยใกล้แล้วแบบที่อาจารย์พูดถูกไอ้เป้าหมายเนี่ยที่เราไปซัดคาสิโนอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยนะไอ้แหล่งสแกมเมอร์เนี่ยมันชัดเจนเพราะพันธกิจทางทหารข้อแรกเนี่ยปฏิบัติการข่าวปฏิบัติการพิเศษคือการแทรกซึมไปให้รู้ว่าเฮ้ยเพื่อขึ้นบัญชีเป้าหมายฝ่ายข้าศึกเฮ้ยศูนย์สั่งการอยู่ที่ไหนวะคลังอาวุธอยู่ที่ไหนวะคลังเสบียงอยู่ที่ไหนวะฐานยิงอยู่ที่ไหนตรงเนี้ยพี่ยืนยันไม่ผิดเป้าหมายเพราะถ้าผิดเป้าหมายเนี่ยเรามีความชอบธรรมอันเดียวนะต้องตอบโต้ทางเป้าหมายทางทหารอย่างเป็นสัดส่วนถ้าไม่ใช่เมื่อไหร่นะกัมพูชาเอาเรียกว่าร้องลั่นแหกปากลั่นโลกเลยนะครับฉะนั้นเราต้องแม่นฉะนั้นพี่เชื่ออันเนี้ยภารกิจทางทหารก็ถึงบอกภารกิจข้อที่2ก็เนี่ยแหละคือจัดแผนเผชิญเหตุตอบโต้วางกำลังอะไรต่างๆเฝ้าตรวจลาดตระเวนก็ว่ากันไปซึ่งตอนนี้แบบที่พี่บอกมันเหลือ 2-3 เป้าหมายเท่านั้นล่ะที่ไม่เบ็ดเสร็จแต่ตอนนี้ไอ้เนิน350เนี่ยได้ข่าวว่ากัมพูชาทะเลาะทะแล่เพราะอะไรเพราะเราไปตัดเส้นส่งกำลังบำรุงไอ้ตัดทางขึ้นลงไอ้น่าอยู่บนที่มั่นก็จริงแต่เริ่มจะอดตายซะก่อน ขาดน้ำขาดเสบียงแล้วพอมันโดนเนี่ยพอดีต้องยอมรับไอ้ฐานตรงนั้นมันแข็งแรงเขาขุดคูเลตเขาขุดหลุมอะไรหลบไปนะแต่สุดท้ายจะหมดแรงเพราะมันเริ่มการส่งกำลังมันจะเริ่มถูกตัดขาดออกตรงเนี้ยรับรองปิดจบอีกไม่นานส่วนไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงฝั่งกองทัพภาคที่1ฝั่งตะวันออกเนี่ยนะไอ้ของจานอะไรที่มันยิง BM21เนี่ยแต่เริ่มอ่อนแล้วเพราะว่านี่ไงที่เราไปบอมเนี่ยก็มันคือคลังที่มันเก็บพวกไอ้กระสุนอะไรของ BM21 และตั้งข้อสังเกตได้เลยเมื่อก่อนยิงเป็นพันคราวนี้เหลือหลัก10ละน้อยลงฉะนั้นสิ่งบอกเหตุตรงเนี้ยอีกไม่นานแน่เรียกว่าเรามีโอกาสปีใหม่นี่ก็ไอ้เรื่องตัวนี้น่าจะปิดจบได้แล้วแบบที่อาจารย์พูดถูกนะการจัดการกับสแกมเมอร์เนี่ยมันโดนใจของมหาอำนาจทั้งสหรัฐทั้งจีนเพราะว่าถ้าเขาจะปราบเองเขาต้องเคลื่อนกำลังมาไกลนะสหรัฐตอนนี้ก็มีกฎหมายแล้วเขามีบัญชีเป้าหมายแล้วเขาเตรียมกำลังมาจัดการมาเตรียมมาทำไมล่ะก็พี่ไทยจัดการไปสิจีนก็เหมือนกันใช่ไหมหลิวจงอี้มาเนี่ยก็จัดการที่กัมพูชาพ้นติดไอ้ที่เมียนมาใช่ไหมชเวโกกงเคปาร์คเรียบร้อยอันนี้มาพูดคุยกับเรากับไอ้ศูนย์ต่อต้านการช่อโกงออนไลน์ของเราเนี่ยนะครับเขาก็คุยละแต่บอกว่าเห็นด้วยที่จัดการแต่ตอนนี้พี่ไทยช่วยจัดการเองก่อนเพราะเขาก็ไม่ต้องไปยกกำลังอะไรมาไม่ต้องเสียกำลังอะไรด้วยเขามาตอนที่ว่าปิดจบแล้วเดี๋ยวเขามาจัดการภาค2ภาค2นี่ต้องติดตามไม่ดีเพราะมันมีโอกาสทั้ง2มหาอำนาจเนี่ยเขาจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงผู้นำในกัมพูชานะพูดถึงเรื่องของสแกมเมอร์พูดถึงเรื่องของการโจมตีในพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยคุณผู้ชมครับวันนี้เองเนี่ยก็มีภาพที่ออกมาเผยแพร่ด้วยอย่างพื้นที่บ้านหนองรีจังหวัดตราดบ้าน3หลังที่เราคุยกันเนี่ยนะครับว่าเราก็ยึดคืนแล้วกัมพูชาเขาไม่ยอมง่ายๆนะเขาพยายามตอบโต้มาเลยตลอดเลยนะครับทีนี้สิ่งสำคัญคือเราไปเจออาวุธยุทโธปกรณ์ของกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดตราดด้วยมีภาพให้เห็นกันนะครับมีหลากหลายชนิดเลยคุณผู้ชมแล้วไม่ใช่เจอแค่อาวุธนะอันนี้ฮะเป็นกับระเบิดสังหารบุคคลแน่นอนว่าละเมิดข้อตกลงนั่นแหละครับออตตาวา PMN2 ใช่ถูกต้องเนี่ยเต็มไปหมดเลยอะครับนะแล้วซึ่งที่ผ่านมาเราก็ร้องเรียนมาตลอดอะนะร้องเรียนนานาชาติมาตลอดว่ากัมพูชาเขาละเมิดข้อตกลงในเรื่องนี้
แต่สิ่งที่ผมสนใจคือไปเจอเอกสารด้วยครับ ว่า อาจารย์นะมีเอกสารด้วยมีการระบุรายละเอียดเลย ตั้งแต่ลักษณะของทุ่นระเบิด วิธีการไปวางเนี่ยวันเวลาด้วยเนี่ยเหมือนกับวันที่ 7 เดือน เขาเรียก 10 ปีที่แล้ว มาร์กจุดไว้นะเพื่อตัวเองจะได้ไม่ไปเหยียบ ตรงนี้น่าสนใจมาก เดี๋ยวเราจะมาถอดรหัสเดี๋ยวให้ทั้งทางคุณพลดรแล้วก็อาจารย์สุวิชา วิเคราะห์ถึงเอกสารที่เราไปเจอฐานที่มั่นของกัมพูชา ครับ ที่เรายึดได้ว่ามันสะท้อนเห็นถึงอะไร ครับ มาถอดรหัสเรื่องนี้กันพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ หากคุณมีอาการแสบท้องอาหารไม่ย่อยเพราะกรดไหลย้อน ต้องวันเกิดออกฤทธิ์2 กลไกช่วยลดกรดในกระเพาะป้องกันกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนวันไหน ต้องวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กลับมาคุยกันต่อในถกไม่เถียงนะครับอยู่กับอาจารย์สุวิชาและก็พลโทพระดรนะครับมาพูดคุยกันอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าเราไปยึดพื้นที่บ้าน3หลังในจังหวัดตราดได้แล้วก็ไปเจออาวุธเต็มไปหมดเลยของกัมพูชาโดยเฉพาะระเบิดสังหารบุคคล PMN2 นี่ก็เป็นการชี้ชัดเลยว่ากัมพูชาละเมิดข้อตกลงมาโดยตลอดนะครับแต่ที่น่าสนใจเราไปเจอเอกสารบันทึกไว้ด้วยครับเดี๋ยวจะทั้งสองท่านวิเคราะห์ด้วยว่ามันบอกอะไรเราแล้วอย่างเอกสารที่เจอเนี่ยบอกมีการระบุวันที่ด้วยนะครับบอกว่ามีการฝึกอบรมอย่างชัดเจนในวันที่7ตุลาคมปี 2567 ปีที่แล้วนะนี่0710
2024 เนี่ยนะครับ เอกสารเหล่านี้ก็ถูกมองว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่สะท้อนว่าฝ่ายกัมพูชา เขาฝึกสอนให้ทหารใช้งานทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องด้วย คือเหมือนกับเตรียมการมาแล้วอ่ะคุณผู้ชมไม่ใช่กระทำโดยเฉพาะกิจหรือว่าโดยบังเอิญครับนะเรื่องนี้ทางอาจารย์สุวิชามองว่ายังไงบ้างเนี่ยจากหลักฐานที่เราไปเจอตรงนี้มาครับ เราเริ่มมีปัญหากับกัมพูชาตอนปีนี้เนาะประมาณกลางปี ปลายเดือนกรกฎาคม 24 นะครับ กรกฎาค จ ม ริง ที่โจมตี ๆมันรู้สึกมันจะเริ่มครั้งแรกเลยตอนที่เราไปทำเขาตายตอนยุคแม่ทัพกุ้งนะครับที่ยังไม่มีอะไรที่หลุดออกมานะครับนะหลังจากนั้นก็เริ่มมีการสู้กันนิดหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีคลิปออกมาทีนี้ถ้าดูตรงนี้ที่เขียนว่าปี 2024 มันก็ปีที่แล้วแสดงว่าเขาวางแผนเป็นระบบในการที่จะยึดทุกอย่างนะครับไปเป็นของเขานะครับเขาอาจจะมองจากหลายอย่างเช่นเขาอาจจะมองจากภายใต้รัฐบาลซึ่งเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาเป็นไปได้หรือเปล่าไม่ได้อีกข้อหนึ่งนะครับว่าโอเครัฐบาลนี้น่าจะไม่อะไรนะน่าจะไม่รุนแรงกับเขาประมาณนั้นนะครับรัฐบาลหมายถึงรัฐบาลที่แล้วนะครับนะว่าจะคงจะไม่รุนแรงอะไรกับเขาคุยกันได้เขาก็เลยเตรียมการไว้ในกรณีสำหรับกรณีเกิดคุยกันไม่ได้ขึ้นมานะครับแต่เขาคงคำนวณผิดพลาดในฝ่ายทหารว่าเขาอาจจะคุยกับรัฐบาลได้แต่เขาคุยกับฝ่ายทหารหรือว่ายุคนั้นเนี่ยยุคของแม่ทัพกุ้งเนี่ยแม่ทัพกุ้งไม่คุยนะครับมันก็เลยเผชิญปัญหาในการที่จะจัดการตามสิ่งที่เขาต้องการนะครับพอเผชิญปัญหาปั๊บมันก็เลยเกิดการสู้รบกันในที่สุดพอรอบนั้นเนี่ยเขารู้ว่าสู้ไม่ไหวเขาก็หยุดไปก่อนชั่วคราวนะครับนะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มปัญหามันเริ่มกระจายไปสู่พื้นที่อื่นๆคนไทยเริ่มตระหนักในพื้นที่เพราะตอนแรกเราคุยแค่ภาค2ใช่ครับตอนหลังคนไทยเริ่มไปตระหนักถึงภาค1พื้นที่ที่ทางคุณวีระสมความคิดเคยโดนจับถ้าผมจำไม่ผิดนะแถวสระแก้วนะครับคนก็เริ่มไปพูดถึงพื้นที่นั้นเราเห็นภาพเริ่มมีการขัดแย้งกันนะครับซึ่งผมไม่มั่นใจว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย เขาก็คงจะต้องมีการเตรียมการมาเหมือนกันคือเขากล่าวว่าจะเอาทุกอย่างที่เขาคิดว่าเขาอยากได้กลับไปให้ได้นะครับรวมถึงเรื่องการเจรจาเขาคงวางสเต็ปไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่เป็นตามแผนที่เขาวางไว้นะครับในขณะเดียวกันพอเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้นมาหลักฐานมันหลุดออกมาว่าคุณเตรียมการมาตั้งแต่ปีที่แล้วนี่หว่าแสดงว่าคุณวางแผนเป็นสเต็ปรอไว้แล้วแต่โชคคุณร้ายไปหน่อยนะครับในหลายๆเรื่องเช่นคุณสู้เราไม่ได้ข้อที่1นะข้อที่2มีการเปลี่ยนรัฐบาลข้อที่3แม่ทัพกุ้งรวมทั้งกองทัพไทยก็ไม่ยอมแข็งนะครับนะโดยเฉพาะมาถึงรัฐบาลปัจจุบันก็ยิ่งแข็งใหญ่ไม่ยอมเลยเหล่านี้เป็นต้นมันก็เลยผิดแผนไปหมดนะครับพอผิดแผนไปหมดมันก็เลยพอตอนหลังช่วงหนีก็เลยทิ้งหลักฐานเหมือนโจรจะไปปล้นบ้านวางแผนไว้หมดแล้วนะพอถึงเวลาเฮ้ยไม่ได้ต้องหนีไปดันลืมทิ้งบัตรประชาชนไว้หลักฐานเต็ม ร่อง หมด ร เล อย ย ก็เรียกว่า อาชญากรเนี่ยมันจะทิ้งร่องรอยเสมอเนี่ยอย่างนี้ที่มีประโยชน์ครับเป็นการวิเคราะห์ด้วยหลักการด้วยวิชาการในฐานะที่เป็นอาจารย์ทีนี้ก็ต้องถามมุมของอดีตนะเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติอย่างจงพลดรนี่แหละครับว่าเนี่ยสิ่งที่เขาทิ้งเอาไว้ตรงนี้เตรียมการมาเป็นปีๆแล้วใช่เพราะถ้าเราถอยฉากทัดไปไงเฮ้ยต้องดูที่ตัวผู้นำตัวฮุนเซนเนี่ยมองไว้ตลอดเวลาตาเหมือนโต๊ดทองทมตาควายช่องบกต้องของฉันสัมพันธ์พื้นที่ตรงนี้นะมันจะสัมพันธ์กับเขาพระวิหารหมดเขาเหมือนเป็นชุดความคิดของเขาเลยเป็นแบบเป้าหมายในชีวิตเฮ้ยไอ้พื้นที่เนี่ยมันต้องเป็นของกัมพูชาก็อย่างช่วงแรกที่กัมพูชาพยายามจะไปร้องศาลโลก 3-4 พื้นที่พิพาทที่เขาต้องการกลับต้องให้เกิดการปะทะพอเกิดการปะทะเมื่อไหร่เขาชำนาญอยู่แล้วเขียนบทไว้ให้เกิดการปะทะจุดไหนก็ได้ให้มันเกิดการปะทะกลับไปสู่เดิมให้พี่ใหญ่สหประชาชาติคณะมนตรีความมั่นคงเขาจะไปร้องประเทศใหญ่รังแกประเทศเล็กไปกระบวนการสันติวิธีไปศาลโลกเพราะเขาชนะไอ้กรณีศาลโลกมาแล้วไงดังนั้นเขาดำรงความมุ่งหมายและอีกอย่างหนึ่งพอมันข้ามมาพื้นที่ทัพภาค 1เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ตอนนั้นมนุษยธรรมที่เราดูแลแต่เราปล่อยปละละเลยเขาก็ลุกมาพอลุกมาเขาก็เฉยๆเพื่อจะต้องยึดไว้จริงไหมฉะนั้นพอจะยึดไว้ทำไงต้องวางเครื่องกีดขวางไว้ฉะนั้นต้องออกแบบพอกรณีมีปัญหาเนี่ยเหมือนปราสาทตาควายเนี่ยที่เรายุ่งยากเพราะอะไรพอเขายึดโป๊ะหน้าปราสาทตาควายที่เป็นฝั่งไทยนี่แหละวางเทียบระเบิดและข้างหลังปุ๊บก็มี
เนิน350ยิงสนับสนุนฉะนั้นพอเราจะลุกเราเนี่ยเราก็จะมีปัญหาในการต้องผ่านทุกวันอันนี้เช่นเดียวกัน ที่พอไอเนี่ยชายแดนตราดเหมือนกัน ครับ เฮ้ยพอยึดได้เตรียมมาวางไว้ แต่พอเตรียมมาวางเนี่ยเนื่องจากไอ้ชุดปฏิบัติการที่จะวางเนี่ยมันมีน้อยนะครับ ความเชี่ยวชาญ มันก็ต้องเทรนไอ้หน่วยปฏิบัติการข้างหน้าเฮ้ยมาช่วยวาง แล้วพอมาช่วยวางเฮ้ยมาร์กจุดไว้ด้วยนะ ไม่ใช่วางแล้วลืมไว้ตรงไหนเดี๋ยวตัวเองเหยียบกันเอง ตรงเนี้ยมันก็เลยปรากฏหลักฐาน แต่เนื่องจากพอเกิดการสู้รบตอนปัจจุบันเนี่ย ครับ ความไม่รู้ละอาจจะเจอเหตุที่เจอลูกบอมลูกยาวเราหรือยิงปั๊บเนี่ยพอจะถอยหนีไงดันไปลืมทิ้งไอ้เนี่ยแหละไอ้เอกสารนี้ไว้ ครับ คือเอาไปไม่ทันก็ถอยกรูดเอาถอยกรูดบรรลัยดีพอเราเข้าไปยึดได้ เฮ้ยมันก็เลยปรากฏแต่อันนี้เลยรับรองอันนี้เป็นหลักปฏิบัติทางทหารหนึ่งฉากทัศน์ถอยไปเนี่ย ครับ ณเนี่ยวางแผนไว้แล้วว่าต้องเป็นเหตุ สองมันก็มีการปฏิบัติการกันมาใช่ไหมครับตอนนี้มีเฮ้ยไม่รู้ไม่สนใจออตตาวาเป็นสมาชิกแต่ละเมิดทุกเรื่อง ครับ ก็เตรียมไว้อันเนี้ยชัดเจน ตรงเนี้ยยิ่งเป็นประจักษ์อะไรนะสำคัญที่สุดไงเพราะเราต้องยืนอยู่บนความชอบธรรมจริงไหม ครับ ที่จะต้องไปตะโกนให้สหประชาชาติรู้ นี่ไงทุ่นระเบิดผิดละใช้อาวุธลุกผมนอกจากอาวุธเห็นชัดๆอยู่แล้วนะทุ่นระเบิด เห็นแผนงานอีกที่ไปวางอีกเห็นแผนปฏิบัติการอีก นี่ยังไม่นับรวมก่อนหน้านี้ที่ทหารกัมพูชา ใช่ ทำมือถือตกอะครับ อันนั่นแหละ ส เขา อน เนี่ย เป็นคลิปสอนวางระเบิด เขาเสียการทรงตัวที่มีประชุมที่เจนีวาเรื่องออตตาวามาแล้วไง ครับ ที่ถึงหงุดหงิดไทยที่สุด ที่พอพูดไปเรากระชากภาพมา เรากระชากทุกอย่างมา เปิด เนี่ย ภาพกลางที่ประชุมเลย เสียการทรงตัวเลย แล้วถ้าเจออันเนี้ยมันยิ่งไปย้ำไงไปย้ำอันเดิมทำไมจะไม่จริง ครับ อาการหนักด้วยนะ อืม เพราะเท่ากับพื้นที่ทาง ครับ ตะวันออกเราคุณก็วาง ไอ้ทางอีสานใต้เนี่ยมันชัดอยู่แล้ว อันนี้เลยเห็นถือว่าอันเนี้ยเราต้องถ่ายทำไว้ให้ดี ครับ และเป็นความชอบธรรมที่จะตอบโต้ได้ นี่ ใช่ครับ ฟังแบบนี้จากทั้งสองท่านเนี่ยคุณผู้ชมเห็นเหมือนผมไหมครับว่า คือฝั่งกัมพูชาเขามีความแน่วแน่ มีความต้องการที่จะรุกคืบมาโดยตลอด แล้วก็ไม่ได้เพิ่งมาช่วงระยะเวลานี้เท่านั้นนะที่ผ่านมาเขาเตรียมการมาเยอะไปหมดเลย เขียนบท ก็เลยมีคำถามว่าที่สุดแล้วอย่างผู้บริหารประเทศในอดีตแล้วกันนะเราไม่ได้บอกว่าเป็นใครที่ผ่านมาเรามีความอ่อนแอเราปล่อยปละละเลยหรือเปล่า ก็เลยทำให้สถานการณ์มันก็เลยมาถึงทุกวันนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราขอพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันเรื่องนี้ รวมไปถึงเปิดบังเกอร์ของกัมพูชาด้วย ว่าทำไมมันแข็งแรงแน่นหนาจังเลย มีคำพูดว่าเป็นยุทธวิธีตั้งแต่เขมรแดงเวียดกงด้วยนะเดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาคุยกันนะครับ ใครที่มองหาหม้อทอดกรอบไร้น้ำมันไซส์ใหญ่แบบเสิร์ฟได้ทั้งครอบครัวนะครับนี่เลยครับ Seagull Electric หม้อทอดกรอบไร้น้ำมันระบบดิจิตอลขนาด 5 ลิตรนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาทำนะครับเมนูสเต็กเนื้อและไส้กรอกราดซอสพริกไทยดำครับสำหรับหม้อทอดหม้อนี้นะครับควบคุมการทำงานด้วยระบบดิจิตอลนะครับจึงทำให้การทำอาหารของคุณนะครับแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมี8โปรแกรมอัตโนมัตินะครับที่จะทำให้การทำอาหารของคุณนะครับสนุกและง่ายขึ้นครับหน้าต่างขนาดใหญ่มองเห็นความอร่อยทุกขั้นตอนมองเห็นอาหารด้านในได้ระหว่างปรุงไฟส่องสว่างด้านในเปิดปิดได้ตามต้องการและสำหรับความร้อนนะครับกระจายทั่วถึงแน่นอนนะครับเพราะได้ใบพัด2ชั้นหมุนเวียนความร้อนรอบทิศทางนะครับกับระบบไซโคล Air Twin Turbo Technology ครับต้องบอกเลยนะครับว่าหม้อทอดกรอบไร้น้ำมันหม้อนี้นะครับทำอาหารได้หลากหลายจริงๆนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับตะกร้ายังเคลือบนอนสติ๊กนะครับอาหารไม่ติดทำความสะอาดง่ายจริงๆครับและนี่นะครับเป็นไอเทมที่ทุกบ้านต้องมีในครัวนะครับสำหรับใครที่สนใจสินค้านะครับสามารถสั่งซื้อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ
นับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต กลับเข้ามาคุยกันต่อในถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมติดตามรับชมกันแล้วก็ต้องถามความเห็นผู้ชมในขณะนี้ด้วยนะครับเราเปิดท็อปปิกขึ้นมาว่าคุณคิดว่าการปะทะจะสิ้นสุดก่อนสิ้นปีนี้หรือไม่ครับก็ไก่บอกว่าได้ขอไข่ไม่ได้คอควายบอกไม่แน่ใจนะร่วมพูดคุยกับเราได้เลยนะครับนะว่าความคิดเห็นอย่างไรซึ่งทั้งสองท่านมองว่าตอนนี้สถานการณ์สุกงอมใกล้จะจบลงเต็มทีแล้วนะครับแล้วเมื่อสักครู่เราคุยทิ้งกันเอาไว้ครับว่าที่ผ่านมาจากหลักฐานต่างๆที่เราเจอกัมพูชาเขาเตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดีเลยแล้วเตรียมการมานานแล้วด้วยก็เลยมองไปถึงผู้นำประเทศที่ผ่านๆมาของเราเองอาจารย์สุวิชามองว่าเราปล่อยปละละเลยเกินไปไหมทำให้กัมพูชาค่อยๆลุกคืบเข้ามาครับก็ที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับนะว่าเราปล่อยปละละเลยในหลายๆเรื่องมาโดยตลอดนะครับนะโดยเฉพาะยิ่งไอ้แนวชายแดนทั้งหลายเราจะเห็นว่าเป็นเพื่อนบ้านกันอย่าทะเลาะกันเลยเพราะเราก็ไม่เคยอยากรบกับใครอยู่แล้วนะครับนะเราก็พยายามจะปณีประนอมมาโดยตลอดเล็กๆน้อยๆถ้าเขาเอามาเข้ามาแค่นี้เอาไม่เป็นไรเอาไปก่อนอยู่ไปก็เรื่อยๆก่อนกันเดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากันที่ไปสร้างกระเช้าด้วยนะไว้รอเดี๋ยวตอนในนะ MOU 4344เดี๋ยวค่อยมานั่งเจรจากันค่อยๆกันไปทีละสเต็ปว่าเอา1 ต่อ 50,000หรือต่อ 200,000แล้วค่อยว่ากันอนาคตค่อยๆคุยกันไปนี่คือที่ผ่านมาคิดกันแบบนี้คือไม่อยากมีเรื่องเพราะเฉพาะแค่ปัญหาภายในประเทศเนี่ยแก้ปัญหาการเมืองในประเทศก็หมดเวลาแล้วทั้งวันก็คงไม่อยากไปรบกับใครจนกระทั่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะครับพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นปั๊บมาถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทิ้งปัญหานี้ไว้หมักหมมนานมากนานจริงๆเลยนะครับนะผมไม่อยากจะบอกว่ารัฐบาลไหนบ้างมันยาวเหยียดกันมาเลยนะครับนะเพียงแต่มันมาแตกโป้งกับตรงรัฐบาลที่แล้วเนี่ยแหละนะครับฝีมันแตกกับรัฐบาลที่แล้วพอดีนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นหลายๆอย่างที่ทำให้คนไทยรู้สึกเฮ้ยมันควรจะแก้ปัญหาได้ตั้งนานแล้วทำไมไม่แก้ต่างๆมากมายนะครับนะก็ในอีกมุมนึงนะเราก็ไม่อยากให้มีสงครามแต่อีกมุมนึงในฐานะที่เป็นคนไทยก็โอเคแก้ให้มันจบอนาคตจะได้ไม่ต้องมีเรื่องหรือมีปัญหาอะไรอีกคือเราไม่ต้องโทษใครแล้วที่ผ่านมาเรามองไปข้างหน้ามองไปข้างหน้าคือเป็นโอกาสที่ดีลนี้ควรต้องปิดจบละเพราะว่าตอนนี้ถ้าไม่จบนะมันจะมีปัญหาตามมาเยอะแยะไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นปัญหาชายแดนที่ไม่จบนะครับชาวบ้านจะกลับยังไงไม่ใช่ไปกลับอย่างนี้อยู่เรื่อยชีวิตคงไม่มีความสุขหรอกนะครับต้องอพยพอยู่ทุก2 เดือนอย่างเงี้ยมันคงไม่แฮปปี้เท่าไหร่นะครับที่สำคัญมันจะส่งผลสะเทือนนะครับต่อคะแนนนิยมทางการเมืองของพรรคที่ถืออำนาจรัฐด้วยนะครับหนึ่งในสิ่งที่เป็นการตอกย้ำว่ากัมพูชาเขาเตรียมการมานานอุโมงค์ลับครับบังเกอร์โดยเฉพาะอย่างที่เนิน350นะแล้วก็ขุดหลุมขุดดินลงไปแล้วชั้นหินเลยนะเนี่ยขุดไปแล้วเนี่ยครับต้องให้ทางพลโทพลดรวิเคราะห์เรื่องนี้หน่อยว่าเนี่ยเหมือนกับสามารถเป็นอุโมงค์ใต้ดินซอกแซกไปไหนก็ได้อย่างนั้นเลยเหรอครับถูกต้องเพราะว่าตรงเนี้ยเขามีประสบการณ์การที่เขาผ่านการสู้รบกันมาเนี่ยพวกเขากันเองอ่ะเขมร3 ฝ่ายนะมีการสู้รบกับทางเวียดนามแล้วก็ตามและเขาก็เข้าใจอาวุธยุทโธปกรณ์คือมันจะทำบังเกอร์แบบอดีตไม่ได้เพราะอำนาจทำลายล้างของอาวุธเนี่ยมันสูงฉะนั้นเขาเข้าใจว่าเฮ้ยถ้าทำบังเกอร์ต้องหนาขนาดไหนคอนกรีตหนาขนาดไหนและขณะเดียวกันจะเข้าบังเกอร์มันก็ต้องขุดคูเลตไม่ใช่ไปเดินอยู่ข้างบนแล้วไปมุดใช่ไหมฉะนั้นมันก็เป็นเรียกว่าตัวรูปแบบอ่ะมันจะเป็นสัมพันธ์กันหมดและสิ่งที่สำคัญที่สุดฉะนั้นมันต้องเดินในคูเลตไปเข้านี้ทะลุนี้ไปอยู่นี้ลงนี้ใช่ไหมระดับเป็นศูนย์บัญชาการสั่งการอยู่ตรงไหนต้องลึกลงไปหน่อยไอ้ปฏิบัติการอยู่ตรงไหนอันนี้เป็นรูปแบบปกติของการทำประเภทนี้เลยนะครับแต่ว่าจะเน้นละไอ้ความหนาคอนกรีตความหนาของเอากระสอบทรายต่างๆอะไรมาวางเนี่ยความหนาต้องพอถ้าไอ้ลูกยาวปืนใหญ่155ของไอ้ไทยมันมาลงหัวเราเฮ้ยยังไงทำลายล้างไม่ได้เพราะเขาเข้าใจไงเรื่องการว่าอำนาจทำลายล้างของอาวุธระเบิดเครื่องบินทิ้งลงมาได้ระดับไหนนั่นแหละครับตรงนี้ใช่ครับเพราะว่าไอ้ระเบิดทิ้งบอมเราเนี่ยยังไม่ถึงขั้นแบบที่สหรัฐไปใช้ทิ้งบอมที่อิหร่านไอ้ฐานนิวเคลียร์ไอ้นั่นมันเล่นทะลวงเข้าไปเลยนะครับแต่ว่าก็อยู่ในอาการสาหัสนะเพราะตอนนี้พอเราทำไอ้เส้นทางที่ส่งกำลังคือเส้นจะขึ้นเขาก็ตามไอ้ที่จะมาก็ตามเนี่ยอาการสาหัสแล้วตอนเนี้ยอยู่ในที่ว่าอาการทะเลาะทะแล่ฉะนั้นนับถอยหลังได้เพราะไอ้พวกที่อยู่เนี่ยเดิมทีบอกว่าจะส่งกำลังขึ้นมาอีกประมาณ100 กว่าคนนะ160เนี่ยไอ้ที่มาเนี่ยมาไม่ได้แล้วก็คงจะไม่มาแล้วปัญหาคือไอ้พวกที่คาราคาซังอยู่เนี่ยคือ1ไม่ทะเลาะทะแล่อยู่ตรงนั้นก็ต้องออกมายอมแพ้เพราะมันไม่มีส่งกำลังจะอยู่ได้ไงนั่นแหละครับค่อยอ่อนแรงลงก็ได้อ่อนแรงเดี๋ยวเมื่อสักครู่เราขอบคุณทางเพจของพี่เล็กวัฒนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารด้วยที่1 นาทีไม่ถึง1 นาทีครับพี่แมวสั้น
ชาวบ้านถามผมเอง ครั ถาม บ นะอาจารย์ก็บึ้มทีเดียวไปเลยไม่ได้เหรอเนิน350จะจบไปเลย ตอนเนี้ยมันทิ้งอยู่แล้ว แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันมุดอยู่ข้างใต้ไง เออ เข้าใจไหมมันก็งูหัวขึ้นมาไม่ได้ เออ ส่งกำลังก็ส่งไม่ได้ เออ ฉะนั้นเดี๋ยวมันหมดสภาพเอง อ่า ซึ่งตอนเนี้ยมาหลายวันแล้วเนี่ยข่าวสารเราเนี่ยบอกว่าค่อนข้างจะใกล้หมดสภาพ ใกล้หมดแล้ว เออ นะแล้วอีกเรื่องสำคัญต้องถามด้วยเรื่องของร่างทหาร2นายที่พลีชีพจะ นั่ ล นแห ง ละ มาได้เมื่อไหร่ ครับ แล้วอีกประเด็นหนึ่งเดี๋ยวต้องไปคุยต่อในออนไลน์นะครับผู้ชมกรณีที่เราไปพบโดรนของกัมพูชามาบินเหนือแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลอ่าวไทยนะอาจารย์สุวิชา ตรงนี้มันต้องการสะท้อนเห็นถึงอะไร แล้วกัมพูชากำลังจะโจมตีเราอย่างไรต่อไปหรือไม่เดี๋ยวไปติดตามกันต่อนะครับผ่านทาง YouTube เทโลดิจิทัลนะครับผมและทั้งสองท่านขอลาทางทีวีไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ถกไม่เถียงเวอร์ชันออนไลน์นะครับอยู่กับผมกายสวิทย์ลีลพงษ์วัฒนารับหน้าที่แทนคุณทินโชคกมลกิจนะครับคุยต่อเนื่องจากทีวีช่อง 7 HD ก่อนช่อง 7 HD กด 35 นะครับยังคงอยู่กับแขกรับเชิญในวันนี้นะครับท่านพลโทพาราดอนพัฒนถาบุตรอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นะแล้วก็ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุวิชาเป้าอารีผู้อำนวยการศูนย์สำรวจความคิดเห็นสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิดาโพนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับพี่แมวสวัสดีครับผม สวัสดีครับ คุยกันต่อครับประเด็นที่วันนี้เองเนี่ยนะครับทางพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ ครับ รัฐมนตรีกลาโหมออกมายอมรับนะครับว่าที่เราไปพบโดรนปริศนา ครับ บินใกล้กับแท่นขุดเจาะน้ำมันในอ่าวไทย วันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในความพยายามก่อวินาศกรรม หรือต้องการแค่ข่มขู่ไทยเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นการตอบโต้ไทยเราด้วย เรื่องนี้อาจารย์สุวิชามองว่าอย่างไร ผมว่าเขาแย่ก่อน ลองทดสอบดูโยนหินถามทาง ครับ บินวนมาก่อกวนก่อน อืม ว่าเอาไงไทยจะตอบโต้ไหมหรือไทยมีปฏิกิริยาหรือไทยเนี่ยรู้ไหม อืม นะครับทีนี้ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเรารู้แล้ว นะครับเขารู้แล้วว่าเรารู้แล้ว แล้วก็รู้สึกกองกำลังของราชนาวีเริ่มขึ้นเรือเข้าไปแล้ว อืม นะครับนะก็พร้อมตอบโต้นะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาคงต้องฉุกคิดแล้ว ครับ เพราะถ้าเขาตัดสินใจโจมตีแท่นขุดเจาะน้ำมัน อืม ซึ่งเราถือว่าเป็นของเอกชนนะครับ นะครับนะมันจะบานปลาย อืม มันจะเป็นข้ออ้างให้เราเนี่ยถล่มไปได้ลึก ใช่ครับ กว่าสิ่งที่เราจัดการณปัจจุบัน ใช่ครับ อืมอืม นะครับอาจจะไปไกลได้กว่านั้น อืม นะครับดีไม่ดีไม่รู้จะไปถึงห้องนอนสีชมพูหรือเปล่า เออ นะครับนะ อ่าฮะ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องลองดูซึ่งผมเชื่อว่าแล้วที่สำคัญก็คือ ค อ รับ ย่าลืมว่าไอ้ที่ก็มาล้อมๆอยู่แถวไอ้แท่านขุดเจาะนะ ใช่ครับ อย่างราชนาวีเราวิ่งนิดเดียวก็ถึงเกาะ2แล้วบ้าง โอ้ ใช่ไหมครับพี่ ใช่ครับ อ่า นะครับวิ่งนิดเดียวก็ถึงแล้ว ครับ นะครับ แสดงว่าอย่างนี้คือ
กัมพูชาไม่น่ากล้า ที่จะทำอะไร แต่ว่า ในจุดนั้น เขาก็เนี่ยแหละเขาเรียกว่าเป็นสิ่งบอกเหตุเหมือนเวลามีการเหมือนว่า ลูกล่อลูกชนหน่อย ยั่วยุอย่างนี้เหรอ ยั่วยุถูกต้อง อันนี้คือการยั่วยุและสิ่งสำคัญเนี่ยเขาไม่ยั่วยุเองหรอกอย่างน้อยเขามาตรวจการ เพื่อกำหนดเป็นบัญชีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของเขาเหมือนกัน แต่ที่ว่าจะลุกลามเนี่ย ครับ ว่าเฮ้ยจะมาโจมตีหรือทำลายเนี่ยพี่ยังยืนยันเขาไม่กล้า เพราะถ้าเข้าจุดนั้นเมื่อไหร่เขากลัวเราประกาศสงครามแบบเฮ้ยงั้นผมไปจัดการเขตภายในคุณเลย แล้วไปจัดการเขตภายในของคุณเนี่ยผมไม่ยุ่งยากหรอก ครับ เพราะผมมีกองทัพอากาศ ปั้งเดียวไม่เกิน10 นาทีผมถึงพนมเปญแล้ว ใช่ครับ ฉะนั้นเขาไม่หรอก แต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวัง ครับ เพราะว่าไอ้การตรวจการของเขาเนี่ยมันเท่ากับว่าการตรวจการเขาส่งพิกัดอะไรเนี่ยไปชัดเจนแล้ว เพราะต่อไปเนี่ยเขาก็ไม่ต้องใช้อาวุธยาว ครับ แต่เขาก็ใช้โดรนโจมตีนะหรือไอ้โดรนผีชีพอะ ครับ มาจัดการได้ ถ้าถึงการลุกลามการสู้รบใหญ่นะ แต่เชื่อว่าเขาคงไม่กล้าลามปามขณะเดียวกันเนี่ยเราก็รู้แล้วสิ่งบอกเหตุว่าเอ้ยมารับล่อๆเราก็ส่งทางกองทัพเรือก็ส่งเรือไปที่พร้อมปฏิบัติการแล้ว ครับ ใช่ครับ เนี่ยแล้วอย่างบทบาทอย่างจีนอย่างที่ ครั เรา บ คุยกันในทีวีไป ครับ เมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วจีนก็จะเป็นคนที่เป็นคนกลางที่จะทำให้การเจรจาระหว่างไทยกับกัมพูชายุติลงได้ไหมครับ มีโอกาสที่จะ เขาคงพยายาม อ่า ให้ยุติลงนะครับ ครับ นะแต่ว่าในขณะเดียวกันก็สังเกตสิว่าความพยายามของเขาเนี่ยวันแรกดูขึงขังนะส่งทูตพิเศษ อ่า จากนั้นก็เริ่มชะลอลงแล้ว ครับ แม้ว่าจะมีการเดี๋ยววันที่ 22 มีการประชุมตีต่างประเทศอาเซียนเนาะ ครับ ใช่ค ไม่ รับ รู้ทางจีนทางอะไรจะมาหรือเปล่า อืม นะครับนะจะมาร่วมด้วยฟังเป็นอาเซียนพัฒด้วยหรือเปล่าผมไม่มั่นใจว่ามีวาระอยู่หรือเปล่า ครับ นะครับนะเดี๋ยวเราดูบทบาทเขานิดนึงว่าหลังจากนี้เขาจะเทคแอคชั่นอย่างซีเรียสและอย่างเร็วหรือเปล่า เพราะเท่าที่ผมดูตอนนี้เนี่ยเขาเหมือนเข้ามาเพื่อคล้ายๆกันจะบอกว่าเฮ้ยเขาจะมามีส่วนร่วมในกรณีนี้ด้วย ขอให้คุณยุติสงครามนะ อะไรเงี้ยเราก็ยื่นข้อเสนอไปว่าคุณก็ไปบอกกัมพูชาก่อนคือนายกพูดเหมือนเดิมไปบอกกัมพูชาก่อน แล้วก็ให้กัมพูชาหยุดก่อนแล้วทำตามเงื่อนไขที่เขียนไว้ ครับ ให้กัมพูชาขอเจรจามา อะไรเงี้ยนะครับนะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าจีนเนี่ยส่วนหนึ่งที่เข้ามาเนี่ยเพราะเขากลัวการเข้ามามีบทบาทของอเมริกาในภูมิภาคนี้มากจนเกินไป เพราะตอนโดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ยมาแบบเพชเชอร์เลย อืม แล้วก็บีบให้เราเซ็น อ่า ที่โกัวลาลัมเปอร์เลย ครับ โดยเอาเรื่องภาษีมาขู่ อืม แล้วคิดดูตอนนี้ก็ภาษีมาขู่ แต่ก็ยังไม่ขยับ อ่า เพราะอะไร เพราะยังยืมมือเราถล่มสแกมเมอร์อยู่ จีนก็เช่นเดียวกัน จะมาหยุดสันติ แต่พอมาดูสถานการณ์แล้ว เอ๊ะ ขอชะลอไว้นิดหนึ่ง อืม ชะลอไว้หนึ่งเพราะอะไรล้อให้เราจัดการกับเรื่องสแกมเมอร์ไปก่อน อืม ซึ่งผมว่าตรงเนี้ยเขาคงจะรอจนกระทั่งหลังจากนั้นเนี่ยระหว่างทางเขาคงจะมีการไปเจรจากับกัมพูชา หรือไปบีบกัมพูชาว่าให้ยอมเถอะพอเถอะเพราะถ้าไม่งั้นแล้วระยะยาวต่อไปเนี่ยคุณจะมีปัญหาแน่ อะไรเหล่านี้เป็นต้น ครับ ผมเชื่อว่าทางจีนก็คงจะไปบีบกัมพูชาด้วยนะครับ ไอ้การเข้ามาของจีนเนี่ยอาจารย์มองว่าเขาหวังผลอะไรจากเราไหมฮะเขาจะได้อะไรจากเรา อันที่หนึ่งเขาคงกังวลการเข้ามามีอิทธิพลของอเมริกา อ่า ในภูมิภาคนี้อย่างเต็มตัว อืม เพราะว่าถ้าอเมริกาทำสำเร็จในการที่ทำให้ที่ภูมิภาคนี้มันหยุด อืม สู้รบได้นะครับนะก็ไม่รู้อเมริกาจะได้พันธมิตรหรือได้อะไรเพิ่มไปบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับในขณะเดียวกันจีนเขาก็อยากแสดงเห็นว่าเฮ้ยที่คุณทำเนี่ย อืม นะคุณทำแบบไม่มีกลยุทธ์เลยอะ ครับ เล่นแบบถึงเวลาก็เดินมาขู่เขาว่าเอาการค้ามาขู่เลย ครับ นะแล้วคุณก็ถอยกลับไป อืม เขาก็เลยพยายามมาอย่างมีกลยุทธ์นิดนึง อืม ในการที่ค่อยๆ กล่อมต่างๆ มากมายอาศัยความสัมพันธ์ที่จีนมีกับกัมพูชาความสัมพันธ์อันยาวนาน 50 ปีแล้วนะไทยกับจีน เหล่านี้เป็นต้นมาใช้ ครับ เป็นเครื่องมือทั้งหลายในการกล่อมทั้งสองประเทศแต่แน่นอนระหว่างทางเขาคงจะระหว่างทางเขาพยายามบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น สไตล์จีน สไตล์จีน อ่า ก็คือไม่ขู่แล้วแบบอเมริกาบอก stop now ไม่ใช่แบบนั้น อ่า นะครับคือค่อยๆไปเรื่อย ครับ ๆจนท้ายที่สุดเขาเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะหยุดเอง ครับครับ ที่ผมกำลังตอนนี้พอจีนเริ่มมีบทบาทนี้ อ่า พี่แมว ครับ ผมกำลังมองว่าเดี๋ยวอเมริกาจะเคลื่อนยังไงต่อ อ๋อเพราะไม่ยอมอยู่เฉยแน่ๆ เพราะ ไม่มีใครยอม จี ใคร น หรอก สำเร็จ นะ โดนัลด์ทรัมป์นะฮะไอ้ที่ไปพูดทั่วอเมริกานะว่ามีความสำเร็จในการสร้างสันติภาพไทยกัมพูชานะ Overpriced จบเลยครับโดนสีจิ้นผิงคว้าพุงปลาไปกิน กินรวบเลยนะ นั่นแหละ คือไอ้การเคลื่อนไหวของจีนในครั้ง ครั นี้ บ คนก็เลยไปจับความเชื่อมโยงว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่าเราไปเจออาวุธที่บอกผลิตโดยจีน ครับ หรือเปล่าอะไร ครับ นะ GAM ใช่ 102เหล่านี้ ถูกต้อง เนี่ยมัน ที่ เกี่ยวกัน ต่อ ไหม ต้านนะเกี่ยวสิ อ่า นั้นเขาถึงออกตัวเลยไง เออ ออกตัวคือว่า เอ้ยที่เราบอกว่ามันเป็นแบบระยะยาว ถ้าคำว่าระยะยาวไอ้ต่อต้านรถถังนำวิถีเนี่ยนะครับ น่ากลัวเลย เพราะว่ามันยิงได้ 10 กิโล แล้วยิงได้ทั้งกลางคืนกลางวัน ครับ มันมีนำวิถีแม่นตรง อืม ถ้าอย่างนั้นนะอาการหนักเลยนะ แล้วไอ้ตัวเนี้ยต้องยอมรับนะ
มันทำลายรถถังเราทุกรุ่นกองทัพไทยที่มีอยู่ได้ อืม แต่ตอนนี้จีนบอกแล้ว เอ้ยไม่ใช่ไอ้ที่มีเนี่ยรุ่นเก่า รุ่นเก่า ไม่ใช่รุ่นระยะยาว อ่าน นะครับ เป็นไอ้ระยะสั้น ไอ้ เฉพาะหน้าที่เป็นหน่วยทางยุทธวิธี อ่า แต่จะอะไรก็ตามเถอะ อืม สิ่งที่เราพี่น้องประชาชนเขาหงุดหงิดนิดนึงอ่ะ ครับ ไอ้ตอนนี้ที่พอเราไปทำเป็นข่าว อืม แต่ตอนที่มาปฏิเสธเนี่ยกองทัพต้องออกมาให้ข่าวอะนะว่าทางจีนก็บอกมาอย่างเงี้ยแต่พี่น้องประชาชนยีว่าเอ้าก็ทางจีนทำไมไม่ออกข่าวให้เลยอ่ะ ออกข่าวตรงๆให้เรา ครับ แล้วกองทัพก็บอกเนี่ยที่จีนออกข่าวหรือทางสารทูตจีนมีหนังสือมาอย่างนี้ เราก็เอาโชว์เลยเฮ้ยว่าไอ้อาวุธเนี่ยเป็นของเก่าจริง ครับ อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญ แต่ที่อาจารย์พูดแต่แรกอะมัน ค จ รั ริ บ งในภูมิภาคนี้ตอนนี้พี่บอกไงเพราะการสู้รบของมหาอำนาจเนี่ยจากสงครามรวมการคอมมิวนิสต์ประชาธิปไตยมันหมดไปแล้ว มันเป็นยุทธศาสตร์ใหม่ของเขาก็คือการขยายรัฐมหาอำนาจกับแสวงหาพื้นที่ความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ ฉะนั้นตรงเนี้ยยุทธศาสตร์มันเปลี่ยนไปแล้ว ครับ ทาง geopolitics มันทำให้สหรัฐบอกว่าผมต้องได้ตรงนี้ อินโดแปซิฟิก อินโดแปซิฟิกคืออ่าวไทยบวกแปซิฟิก เพราะถ้าผมได้ตรงเนี้ยผมคุ้มครองไต้หวันได้ เพราะไต้หวันก็จะมีเกาหลีใต้มีญี่ปุ่น มีฟิลิปปินส์ตอนนี้แม้กระทั่งออสเตรเลียโผล่มาด้วยสหรัฐบอกว่าถ้าตรงนี้เบ็ดเสร็จ จีนมาแหลมไต้หวันไม่ได้ ครับ จีนก็บอกเฮ้ยไม่ได้ ไอ้กัมพูชาต้องอยู่ที่ชั้น ครับ ไม่งั้นก็เสร็จดิไอ้ช่องแคบ ทะเลจีนใต้เนี่ยก็เสร็จไอ้ฝั่งนี้สิ ฉะนั้นเนี่ยกัมพูชาเนี่ยมันเป็นจุดภูมิรัฐศาสตร์ และจีนเนี่ยลงทุนท่าเรือเลียงไปเป็นแสนล้าน ครับ พออเมริกามาฝึกร่วมจะหงุดหงิดเลยนะ เฮ้ย ไอ้นั่นไม่ลงทุนเลยเว้ย มาใช้ เองมาใช้กันได้ เออ ใช่ไหมฉะนั้นตรงเนี้ยต่างฝ่ายต่างไม่ยอม แต่ก็มาชิงเหลี่ยมได้ตรงกันเพราะอะไรเพราะไอ้พื้นที่เนี้ยดันเป็นก่ออาชญากรรมข้ามโลกอะสแกมเมอร์ ครับครับ เพราะไอ้แต่ประเทศไหนไปเข้าข้างก็บันไลสิ ก็จัดการซะ ตอนนี้อภิไทยกำลังมีปัญหาช่วยจัดการก็แสวงประโยชน์ แต่พอจบเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวสองประเทศเนี้ยยังไงเขาต้องยันเต็มที่ เพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่เป้าหมายทองเข้าไปแล้ว ที่จริงอะไทยเกี่ยวด้วยนะ เป็นพื้นที่เป้าหมายทองแต่เขารู้แล้วมาเอาไทยไม่ได้ ไทยเนี่ยดีกับกัมพูชานะ ฝั่งซ้ายมหาสมุทรอินเดีย ครับ ฝั่งขวาอ่าวไทยออกแปซิฟิกจริงไหมผ่านมะละกา ทั้งสองประเทศเนี่ยพึงประสงค์ทั้งมหาสมุทรอินเดีย พึงประสงค์ทั้งแปซิฟิก มันเป็นเรื่อง geopolitics ครับ แล้ว ครั ก็ บ มักจะอ้างว่า geopolitics ไว้ทำไมวะ อ่า เราต้องมาวางอาวุธไว้เพื่อไอ้ฝ่ายนู้นมันจะมาลุกเราเว้ยไอ้อเมริกาบอกเดี๋ยวจีนจะมาลุกจีนก็บอกให้เดี๋ยวอเมริกาจะมาลุก ครับ ต้องวางอาวุธเพื่อการป้องกันตน แต่บางคนก็บอกว่าไอ้ที่มาวางเนี่ยมันวางเพื่อป้องกันตนหรือไปลุกลานคนอื่น แต่สิ่งที่สำคัญจบตรงไหนอย่างที่พี่บอกอีกยุทธศาสตร์หนึ่งก็คือพื้นที่ที่เป็นทรัพยากรหายากสร้างความมั่งคั่ง ครับ ฉะนั้นเห็นไหมตอนที่สหรัฐมากดเราเนี่ยนะบอกเฮ้ยหยุดยิงนะ แต่ปรากฏว่าจบด้วย MOU แร่หายากอ้าว อ่า เห็นไหม มัน แล้วก็จบ มีอะไรซ่ เล อย นอยู่ ตัดจำก็ไปเลยเฮ้ยว่ากันไปใหม่ อ่า คือไอ้ตรงเนี้ยมันแปลกไอ้เรื่องแร่หายากเนี่ยนะสหรัฐนำเทคโนโลยีอันดับหนึ่งของโลก จีนจี้ก้นมาติดๆแต่ก็ปรากฏว่าคิดได้แต่ถ้าจะผลิตต้องมีแร่หายาก ครับ วัตถุดิบฮะมันก็แปลกไอ้สหรัฐกับมีน้อย แล้วประเทศที่เป็นแนวร่วมสหรัฐก็มีน้อยนะ จีนจ่อตูดจริงเฮ้ยแต่แร่หายากเยอะในของตัวเอง และประเทศที่เป็นพันธมิตรกับจีนเนี่ย ครับ ก็ดันมีไอ้แร่หายากเยอะอีกว่าเหมือนเมียนมาเนี่ย ครับ อย่างเงี้ยเห็นไหม อ่า มันก็แปลกเหมือนกันที่ไอ้โลกเนี่ยมันทำให้เกิดความไม่สมดุล คือเราเห็นแบบนี้ เออ การจากการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชา ใช่ เราได้เห็นบทบาทของชาติมหาอำนาจ ใช่ถูก อย่าง ต้อง อเมริกากับจีนที่ นั่นแหละ เข้ามา ครับ เหมื นั่ อน นแหละ จะมาเป็นคนกลาง นั่นแหละ หาทางสันติสุขให้กับ นั่นแหละ ภูมิภาค ถู นี้ กต้อง แต่ดูเหมือนว่าเขาเองก็มีการหวังผลประโยชน์ตรงนี้ด้วย คือยุทธศาสตร์ของเขาเลย อืม บอกว่า geopolitics มันเป็นตัวบังคับเขา อ่า แต่ตอนนี้ดีไว้ที่พี่ไทยจะไปจัดการเรื่องสแกมเมอร์ดี ยืมมือไปก่อน จัดการไป เห ก่ มื อ อน นตอนที่มีข่าวที่เขาบอกว่าอเมริกาต้องการใช้ท่าเรือเราอันหนึ่งเนี่ยที่พังงาจำได้ไหม ใช่ ครับ ก่อนนู้นเลยที่ว่าก่อนจะ ทาง มีตัวเลข มหาสมุทร ภาษีมา อ่า 5 เดือนก่อน ใช่ พังงาอะไรเนี่ย พังงา นะครับ ถูกต้อง แล้วเราจะตอนหลังทางกองทัพก็ออกมาปฏิเสธว่าเราว่าเป็นการให้ยืมใช้ชั่วคราวใน ใช่ ครับ ในแต่ละครั้ง ไม่ได้แบบถาวรไม่ได้ให้เช่าถาวร อืม นะครับแต่ว่าแน่นอนเขาคงต้องการพื้นที่ตรงนั้น ใช่ครับ เพราะว่าในเมื่อกัมพูชากำลังตัวจีนกำลังจะได้พื้นที่ของกัมพูชาตรงท่าเรือตรงนั้น เขาก็ต้องการได้ฝั่งนี้เหมือนกัน ครับ นะครับเพื่อบล็อกเอาไว้ เพราะมันจะเรียกว่ามันจะอยู่ในจุดที่เรียกว่า geopolitics ที่แบบอยู่คู่ขนานกัน ซ้ายขวา ซ้ายขวา บาลานซ์ บาลานซ์กันได้ Pacific นะครับนะฉะนั้นเขาคงต้องการตรงนี้ด้วยเช่นเดียว ครั กัน บ แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ว่าเดี๋ยวอย่างที่พี่แมวพูดถูกต้อง ครับ หลังศึกสงคราม อืม ไทยกัมพูชาครั้งนี้ ใช่ครับ ผมเชื่อว่าทั้งสองประเทศจะเคลื่อน ผมไม่ใช่เครื่องกำลังนะ เคลื่อนเครื่องกำลังทางการทูต ครับ เข้ามาสู่แนวรบเซาท์อีสเอเชียมากขึ้น โดยเฉพาะยิ่งแนวเนี้ยไทยกัมพูชาพม่าดีไม่ดีอาจจะติดพันไปถึงมาเลย์ด้วยซ้ำ ค ไป รับครับ
นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยที่อาจารย์สุวิชาพูด ครับ ผมสะดุดอยู่ประเด็นหนึ่งครับที่อาจารย์บอกว่าวันเนี้ยตอนแรกคืออเมริกานะโดนัลด์ทรัมป์มาแอคชั่น ครับ เต็มที่เลยแล้วดูเหมือนไม่สำเร็จ แล้วล่าสุดจีนก็มาเคลื่อนไหว และที่อาจารย์สุวิชาบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จับตาท่าทีของสหรัฐดูว่าโดนัลด์ทรัมป์เขาจะมาขับเคลื่อนยังไง ตรงนี้ผมเองรู้สึกไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่า กังวลว่าเราจะโดนบีบอะไรเพิ่มจากอเมริกาหรือเปล่าฮะ เอ่อ คืองี้เราต้องทำให้จบก่อนเขาบีบ อืม พูดง่ายๆคือต้องให้จบถ้าสิ้นปีนี้เราจบได้ ครับ นะครับ ผมเชื่อหลังจากนั้นเขาจะบีบอะไรไม่ได้ละ อืม แล้วดีไม่ดีผมไม่รู้นะครับ ว่าเขามีข้อตกลงอะไรกันลึกๆลับๆหรือเปล่า อืม นะครับนะเหมือนว่าตอนนี้เขายังไม่ขยื่น ครับ ผมมองดูแววแล้วนะ อืม ดีมีไม่รู้นะผมเดานะไม่รู้มีข้อตกลงอะไรกันให้จนจบในสิ้นปีนี้หรือเปล่าไม่รู้ ซึ่งเราควรจะต้องจบในสิ้นปีนี้ ใช่ครับ นะครับแล้วผมเห็นว่าทางนู้นเขาก็ไม่ขยับเลยทางอเมริกาก็ไม่ขยับทางจีนเทคชั่นก็ไม่ขยับจริงจัง เหมือนทุกคนตั้งความหวังว่า สิ้นปีไทยต้องจบนะ อาจารย์มองงั้นไหมฮะว่า ใช่ ต้อง ถูก ให้จบไม่งั้นไม่เดี๋ยวมันจะ ยังไงก็ต้องจบ ราคา เพราะจริงๆเนี่ยเขาเกื้อกูลเราอยู่แล้วนะ ครับ เรื่องไอ้อายัดไอ้พวกทรัพย์ของ อืม ตระกูลเป็นกรุ๊ปของจีนนะ อืม เออใช่ไหม ครับครับ จริงๆเนี่ยเขาตัดทอนกำลังไว้แล้วไอ้เงินสีเทาเนี่ยมันโดนเล่น ใช่ครับ แล้วจริงๆไอ้การตัดทอนเนี่ยเขาส่งสัญญาณมาให้เราปฏิบัตินะครับ เพราะจริงๆเนี่ยเราอายัดได้เลยนะเพราะเราสังเกตเนี่ยพอสหรัฐอายัดปั้งอังกฤษมาอายัดปั๊บเกาหลีใต้มาปั๊บไต้หวันมาปั๊บสิงคโปร์มาปั๊บ ครับ อายัดกันเป็นหมื่นๆล้านทั้งหมดนะ สหรัฐนี่อายัดหนักกับเพื่อนเป็น500,000 ล้านนะถ้าเรานึกภาพสิ ครับ ไอ้ถ้าพี่ไทยจัดการอีกไอ้สแกมเมอร์เดี๋ยวมันอ่อนแรงเอง ฉะนั้นเนี่ยเขาส่งสัญญาณในการเกื้อกูลมาอยู่แล้วไง ครับ ที่ถึงบอกเนี่ยเขาหวังทั้งสองปีก เพราะทางมหาสมุทรอินเดียเนี่ยที่เลอยู่สหรัฐมีฐานทัพดีโก้กาเซียกับอังกฤษไงเพื่อดูแลมหาสมุทรอินเดีย จีนก็เหมือนกันไงเฮ้ยไล่ผ่านเมียนมารัฐยะไข่ออกเบงกอลมามหาสมุทรอินเดียเหมือนกันไง ครับ แต่ถ้าไม่ได้พังงาของไทยสักหน่อย ก็ดูดีใช่ไหมฉะนั้นมันมีอะไรเนี่ยที่เป็นยุทธศาสตร์ geopolitics อยู่หมด เขาต้องการทั้งจีนทั้งปีกมหาสมุทรอินเดียแล้วเนี่ ครั ย บ เพราะเท่ากับเขากองเรือ2 ปีกเลย อ่า จะทำมาหากินก็สะดวก อ่า ค้าขายก็ดี ครับ ป้องกันในทางการทหารก็ดี อ่ามั มันดีไปหมด ฉะนั้นไอ้ตรงภูมิภาคเนี้ยมันถึงเป็นเป้าหมายของทั้งสองประเทศ แล้ววันนี้เราเองต้องรักษาเกียรติภูมิชายแดนของ อัน เรา นี้ ยังไง คือสิ่งที่สำคัญที่สุด การจุดติดของเราเนี่ยนะครับ คือเรื่องเกียรติภูมิของประเทศ ใช่ครับ ฉะนั้นแต่ขณะเดียวกันก็ต้องแสวงประโยชน์ไงของสหรัฐและจีนให้ได้ พี่ถึงบอกตอนเนี้ยการปิดจบเนี่ยมันต้องต่างประเทศนะ ครับ และต่างประเทศขั้นเทพเลยนะ อ่า ขั้นเทพเลยนะที่จะทำให้มันสมดุล กองทัพปิดภารกิจทางทหารไม่ได้เรื่องยาก ครับ จัดระเบียบชายแดนแล้วจะลุกไปต่อสแกมเมอร์ก็ไม่ยากหรอก เพราะตอนนี้ทั้งสหรัฐและจีนร่วมมืออยู่แล้ว ครับ แต่เขาบอกไทยช่วยปิดจบเองให้ก่อน แล้วเดี๋ยวเขามาแบบเบ็ดเสร็จใช่ไหมแต่ไอ้ต่างประเทศนี่แหละเราจะทำไงให้สหรัฐกับจีนเนี่ยแฮปปี้เราแล้วเราไม่โดนว่าเอาเดี๋ยวละเดี๋ยวแร่หายากอีกแล้วเดี๋ยวขึ้นภาษีทำอีกแล้วเดี๋ยวทางจีนเอาอะไรละทุ่มตลาดอีกแล้ว เราก็แย่ดิใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยพี่จะบอกปิดที่สำคัญที่สุด กระทรวงต่างประเทศ รัฐบาลหน้าเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศคนเดียวไม่พอนะต้องรัฐมนตรีช่วยเสริมกำลังเลย ครับ เออ เรื่องของท่าทีอาจารย์สุวิชารักษาเกียรติภูมิณชายแดนของเราณวันนี้ถือว่าเป็นผลงานเข้าเป้าไหมครับ เอาตอนนี้นะเอาเป็นว่าคะแนนนิยมทางการเมืองถ้าผมเก็บใหม่นะตอนนี้ภูมิใจไทยขึ้น ภูมิใจขึ้นนะตอนนี้ ถ้า นะ ผมเก็บใหม่นะ อ๋อจากอะไรฮะมีปัจจัยอะไรบ้างฮะอาจาร ปัจ ย์ จัยความที่คุณอนุทินไม่ยอมให้กับอเมริกา และก็ล่าสุดก็ดูเหมือนจะไม่ยอมให้จีนด้วย ถูกต้อง นะครับ ครับ มันสร้างความแข็งแกร่ง แล้วก็มีรู้สึกพอใจกับผู้นำที่แข็งไม่ยอม ครับ นะครับแล้วล่าสุดวันนี้ออกมาพูดเรื่องนะอธิปไตยไทยเราไม่ยอมเลยสักอย่าง เราชนะ พูดอยู่หน้าพักเราชนะนั่นแหละนะครับผมว่าตรงเนี้ยถ้าผมเก็บใหม่วันนี้คะแนนเขาจะขึ้นแต่ขึ้นขนาดไหนบอกไม่ได้นะ ผมเชื่อว่าขึ้นแน่นอน ครับณตอนนี้นะแต่ข้อมูลล่าสุดเนี่ยมีความนิยมคะแนนนิยมจากนิดาโพลครั้งที่ 4 ใช่ไหมอาจารย์ ครับผม ล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อถามถึงบุคคลที่ประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้คิดว่าในเดือนหน้าสถานการณ์ทิศทางโพลเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าวันนี้เปลี่ยนแล้ว คือที่ผ่านมาเมื่อโพลที่แล้ว โพลที่แล้ว นายกทางการเมืองอะไรแต่มาครั้งที่4/68เราเห็นว่าคะแนนนิยมของคุณอนุทินและของพรรคภูมิใจไทยนั้นหล่น ครับ หล่นมาจากไหน อันนี้ผมตอบได้เลยครับหล่นมาจากน้ำท่วมหัดใหญ่ หล่นมาจากภาคใต้แห่งเดียวเราเทพัดตะเกียงเลยคะแนน นี่เนี่ยอาจารย์เดี๋ยวขอดูอีกสักครั้งหนึงนะ อ่า เนี่ยครั้งที่ 4 นั่นแหละครับนะพัดตะเกียงเลยพัดคะแนนไปเลยนะครับเพราะว่าไอ้ที่ลงพักเนี่ยนะพักที่ลงมา4%เนี่ยเชื่อไหมครับว่าเป็นการลงจากภาคใต้เนี่ยเกือบ 2%น่ะลงจากกรุงเทพกับภาคกลางอีกประมาณรวมก็อีก 1% ครับ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเฉพาะแค่กรุงเทพ กรุงเทพภาคกลางแล้วก็ภาคใต้เกือบ 3% เข้าไปแล้วจาก 4% นี่คือจากน้ำท่วม ครับ
ทีนี้ในช่วงเก็บข้อมูลอันนี้เนี่ยนะครับนะเผอิญมันเป็นคาบเกี่ยวระหว่างเราเริ่มยิงแล้ววันที่ 8 เริ่มยิงกันแล้ว ครับ แน่นอนคุณอนุทินแกก็แสดงอาการเข้มแข็ง อ่า แต่เผอิญพอโดนัลด์ทรัมป์เริ่มทำท่าจะเข้ามาขอเจรจา คุณอนุทินเริ่มนิ่ง อ่า ในระหว่างผมเก็บข้อมูลแกเริ่มนิ่ง อืม คนก็เลยเกิด question mark เฮ้ยอนุทินจะแบบเดิมหรือเปล่าเจอโดนัลด์ทรัมป์ปั๊บเงียบไม่พูดอะไรเลยจำได้ไหมครับขาขาดคนล่าสุดน่ะ ครับ หลังจากนั้นอนุทินไม่พูดเลยหลังจากเจอโดนัลด์ทรัมป์ ครับ ใช่ไหมครับ ใช่ครับ แล้วคุณอนุทินจะทำยังไง คนนิ่งไม่มั่นใจ แต่วันเนี้ยบทบาทที่มาตั้งแต่หลังจากโพลออกอ่ะ อืม ตั้งแต่นะครับ หลังจากที่ผมเก็บข้อมูลเสร็จ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วอะ ครับ นะครับนะแล้วพอโผล่ออกไปบทบาทมันแปรเปลี่ยน แกแสดงความแข็งมากขึ้น แสดงเรื่องของว่าเราจะไม่ยอมเสียอธิปไตยไม่ยอมอะไรทั้งสิ้น อยากเจรจาเราต้องให้ กัมพูชา กัมพูชาเนี่ยเข้ามาขอเจรจา อืม แข็งกับทั้งอเมริกา แข็งกับทั้งกับจีน ไม่ต้องนับที่กับยุโรป อืม ซึ่งตรงนี้แหละผมเชื่อว่ามันทำให้คะแนนขึ้น อย่างแน่นอน แต่ขึ้นเท่าไหร่เนี่ยผมตอบไม่ได้ ซึ่งประเด็นเนี้ยผมพูดไปตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ตอนที่คุณอนุทินจัดตั้งรัฐบาลใหม่ ครับ ๆ หลังจากที่เปลี่ยนรัฐบาล ครับ ผมตอนนั้นมีทุกคนถามว่าทำไมทุกคนแย่งกลาโหมผมบอกทุกคนแย่งกลาโหมเพราะอะไรเพราะคะแนนทุกอย่างอยู่ที่ชายแดนครับ อืมสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ที่เราจะมาถึง ถูก ครับผม ต้อง แล้วอย่างพี่แมวล่ะครับ มองเรื่องนี้ ถูก ไปทิศทางเดียวกันไหม ใช่เห็นด้วย เพราะว่าจุดตอนนั้นไอ้น้ำท่วมน่ะเสียการทรงตัวเลย อ๋อ แต่ตรงเนี้ยยอมรับจุดแข็งที่แม้กระทั่งประธานาธิบดีสหรัฐมาบอกแล้วนะ อืม นายกอนุทินเขาก็เป็นเขายืนยันเลย อืม อ้าวก็ทางนู้นลุกลานเราเราป้องกันตนช่วยไปบอกทางนู้นก่อนสิ อ่า ทั้งคู่เลยนะไม่ว่าทั้งจีนเขาใช้สูตรนี้กลับไป อืม ซึ่งมันโดนไง อืม มันโดนใจประชาชน อืม เพราะตอนเนี้ยในเรื่องกิตติภูมิของประเทศ ครับ เป็นเรื่องสำคัญนะ อืม สังเกตไหมประชาชนบอกว่า เอ้ย จะปิดด่านไอ้เรื่องค้าขายเลยบอกช่างมันปิดไปเลย แต่ไปปิดจบเรื่องไอ้จัดการมันหน่อยสิ อืม มันโดนใจประชาชนไง ครับ แล้วมันก็จะไปฟื้นในเรื่องที่ไปเสียท่า น้ำท่วมหาดใหญ่ได้ ครับ เนี่ยกอบกู้ก็เชื่อว่าถ้าอาจารย์เขาจับอีกจังหวะแล้วเดี๋ยวกทมเดี๋ยวอีกสักพักแล้วภาคใต้นะตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวมันจะกลับขึ้นมาใหม่ เพราะว่าไอ้ประเด็นเนี้ยต้องยอมรับมันเข้าทาง เขาทางโดนใจประชาชน โดนใจประชาชน นะนี่ก็เป็นสิ่งที่ค่อยๆ ฟื้นความนิยมขึ้นมา แล้วอะไรที่เป็นจุดที่น่ากังวลหรือจุดอ่อนที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดสำหรับพรรคภูมิใจไทยครับ เรื่องเดียวกันเลย ก็เรื่องชายแดนเหมือนกัน ตอนนี้คุณอนุทินเหมือนยืนอยู่บนเส้นได้ เออ ถ้าพลิกพลาดเมื่อไหร่หล่นจากได้ไปอีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อยเหมือนกัน เช่น ถ้าสมมติว่าสุดท้ายเลยเนี่ยโดนบีบ ครับ แล้วไปยอมเขาหรือการต่อสู้ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถได้เปรียบเขาไม่สามารถ ครับ จบได้อย่างรวดเร็ว ครับ ถึงแม้ว่าเราได้เปรียบนะ ครับ แต่ถ้าไม่จบ อืม ยาวเรื่อยข้ามปีไป โอ้ ปีหน้านะครับ นะถึงแม้ว่าการลบเราจะได้เปรียบอยู่เสมอ แต่ถ้าข้ามปีหน้าไปเรื่อยๆผ่านไปสัก2 อาทิตย์นะ อืม บอกให้เลยว่าคนจะเริ่มบ่น อืม เริ่มว่าแล้วในที่สุดคะแนนก็จะเริ่มลง เพราะว่าผู้อพยพต้องการกลับบ้าน ครับ ทุกคนที่อยู่ไม่ว่าจะอยู่นอกชายแดนนะอยู่อย่างกรุงเทพอยู่ อืม สมุทรปราการชลบุรีแถวเนี้ย ครับ เขาก็อยากให้ทุกอย่างจบลงโดยเร็ว อืม แต่ถ้ารัฐบาลคุณอนุทินไม่สามารถจบได้โดยเร็ว ใช่ อืม คะแนนก็ลงเหมือนกัน แม้ว่าเราจะได้เปรียบ แต่ถ้าจบไม่ได้ก็ลงเช่นเดียวกัน อืม มันจะส่งผลตรงไหนรู้ป่ะ ครับ ทางเศรษฐกิจด้วย ใช่ครับ เพราะการสู้รบทุกวันเนี่ยมันใช้หลักเป็นพันล้านทั้งนั้นนะต่อวัน ครับ แล้วพอไม่ปิดจบปัญหาการท่องเที่ยว ปัญหาการลงทุน ต้องครับ ก็จะโรคซ้ำกรรมสัตว์แบบที่จานว่ามันก็จะเริ่มลงไอ้พวกที่อยู่ไม่ได้อยู่แนวหน้านะก็เดือดร้อนด้วย ครับ นะจริงๆก็เอาใจช่วยแนวหน้า ส่วนไอ้พวกแนวหน้าไม่ต้องสาบส่งเลย เพราะไปอยู่ศูนย์พักพิงเนี่ยยังไงมันก็ไม่เหมือนบ้าน แล้วมันสับสนว้าวุ่นโอลวายไปหมดกังวลอ้าวไอ้รัฐบาลก็ต้องมีปัญหาอีกไอ้จัดระเบียบความมั่นคงก็ต้องสร้างความปลอดภัยไว้เอ้ยเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่อสต้องดูแลจริงป่ะ ครับ ไอ้ฝ่ายพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังกระทรวงมหาดไทยจัดระเบียบกันเอาที่ขนไปต้องดูแลต่อวัน แล้วตอนนี้มันเป็นแสนคนนะกาย ครับ เฮ้ยค่าใช้จ่ายแต่ละวันเนี่ย เออ อ้าวแล้วยิ่งสู้รบอ้าวหมดเงินไปอีก อืม อย่างนี้อาการหนักเลย แล้ววันนี้มีปัญหาแล้วนะฮะ อ่า พี่แมวกับอาจารย์สุวิชาคือตอนนี้คนอย่างที่สุรินทร์น่ะ นั่นแหละ คือชาวบ้านอพยพมาอยู่ 12 วันแล้ว นี่ไง นะแล้วบางคนบอกว่าไม่แล้วฉันห่วงบ้าน ห่วงสัตว์เลี้ยง ถูกต้อง แอบกลับเข้าไปบ้านตัวเอ ถูกต้อง ง สิ กลายเป็นปัญหาเหมือนกัน น่ะก็ปัญหาที่บอกไงเพราะตัวเองมาสัตว์เลี้ยงไม่ได้มาไง อืม ก็ถามแล้วอ้าวใครจะสร้างความปลอดภัยอ้าวตำรวจกลับไป
ปสไปดูแล้วไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขาด้วยเหรอมันก็ไม่ได้ มันก็เพียงแต่ดูว่าไอ้บ้านไม่ให้โจรมาทำให้โลกซ้ำกรรมซัดกันอีกจริงป่ะฉะนั้นอาการมันจะหนักพี่ยืนยันรัฐบาลต้องปิดจบภายในก่อนปีใหม่ ถ้าไม่ปิดจบนับถอยหลังแบบที่อาจารย์ว่าได้เลย แล้วพอไปสู่เลือกตั้งแต่ในมุมกลับเลยบรรลัยเลย โอ้โห นี่ นี่ แหละ นะแล้วก็พูดถึงเรื่องของเวทีนานาชาติหน่อยเดี๋ยวต้องคุยกันถามทั้งสองท่านด้วยว่าเดี๋ยววันจันทร์หน้านะจะมีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศ ครับ อาเซียน ครั นะ บ ที่มาเลเซียด้วยนะครับเดี๋ยวจะคุยเรื่องนี้กันแต่ระหว่างที่เราคุยสักพักเริ่มคอแห้งแล้ว ครับ ให้มาชุ่มคอกันหน่อยดีกว่า ครับ นะครับวันนี้เรายังมีสิ่งดีๆที่อยู่เบื้องหลังรายการของเรานะครับมอบให้กับทั้งสองท่านนะครับนี่เลยนะครับอาจารย์ครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบพระคุณมากเลยครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากครับ ครับ นี่นะครับนี่คือนะครับผลิตภัณฑ์เม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับมี 3 สูตรนะครับที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดเลย 1 เม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาว 2 เม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คคารันครับและ3ครับเป็นเม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยนะครับซึ่งซิงค์เนี่ยมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกัน และกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเกิดว่าเราเจ็บคอไอ หรือนะพี่แมวหรืออาจารย์สุวิชัยอยากจะเสริมภูมิคุ้มกันในช่วงนี้เลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับหาซื้อได้เลยนะครับที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่ 60 ปี อย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีนะสูตรลมหายใจที่สดชื่นด้วยนะครับนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองครับนี่มอบให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับนี่ขอบพระคุณมากครับนี่นะครับเป็นนะยาดมสมุนไพรครับตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอม ได้รับรางวัล Premium Herbal Product ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับและไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับยังมีต่อครับทั้งสองท่านครับคุณผู้ชมนะเป็นซีเกิลอิเล็กทริกครับนี่ครับเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กครับ ขอบ อา คุณ จารย์ มาก ค ครั รับบ ขอบพระคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ ตอบโจทย์นะทุกการใช้งานครับมองเห็นความอร่อยทุกขั้นตอนนะไซส์ใหญ่เสิร์ฟไปทั้งครอบครัวเลยนะครับแล้วมีหม้อทอดกรอบไร้น้ำมันดิจิทัล 5 ลิตร ควบคุมแม่นยำตรงตามความต้องการ สุกเร็วทั่วถึงกรอบนอกนุ่มในนะครับนี่ก็เป็นสิ่งดีๆที่อยู่เบื้องหลังของเรานะครับแล้วก็ต้องเน้นย้ำเรื่องการดูแลสุขภาพด้วยนะครับถ้าเกิดว่าพักผ่อนไม่เพียงพอทำงานหนักนะอย่างพี่แมวหรืออาจารย์ทำงานหนักพักผ่อนน้อยกรดไหลย้อนถามหาได้วันนี้ต้องวันเกิดครับนะเป็นยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนครับ มอบให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับ ขอบคุณ นี่ ขอบคุณมากครับ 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 นี่นะครับ เข้าท่า นี่นะครับแล้วก็มี compact break ด้วยนะครับก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรม ความปลอดภัยล่าสุด Compact Primo Gen 2 ครับ สูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมไปด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับ พร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทาง อยู่ในคอนโทรลของคุณ จัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศ และ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control นะครับนี่นะครับนะแล้วก็มีในส่วนของยาธาตุน้ำขาวด้วยนะครับนะ49 บาทครับนะที่แจกไปเมื่อสักครู่นี้นะตราหารคู่นะครับที่มอบให้นะครับเป็นมาตรฐานสากลหาซื้อได้ง่ายครับตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป ราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับนี่นะครับเป็นยาธาตุน้ำขาวที่มอบให้กับทั้งสองท่านไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ด้านหน้าของพวกเราครับวันนี้พบกับนวัตกรรมครับBrainTech Dry Screen ครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันครับนี่ฮะด้วยความคมชัดระดับ Full HD แล้วก็การเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆ เพียงเสียบสาย Type C ก็พร้อมใช้งานทันที น้ำหนักเบาพกพาสะดวกครับนะแล้วก็สามารถเข้าไปที่หน้า Facebook Page Telo Digital อย่าพลาดด้วยนะตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI นี่คือโค้ดของเรา Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับนี่ก็เป็นสิ่งดีที่อยู่เบื้องหลังของเรานะครับมีกล่องนะแจกให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับนี่นะครับนี่แล้วก็ยังมีอีกด้วยนะครับนี่กับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยครับนี่นะบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดครับมอบให้สองท่านด้วยนะครับ ผม นี่คือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้เลยนะครับที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่านะแล้วก็มี Clean Action ของ7-Eleven นะครับแล้วก็มี Lotus นะ
แชมป์ของ CJ Express ด้วยนะครับเนี่ยแล้วก็มีคลีนดีของ Big C นะครับก็หาซื้อกันได้นะครับแล้วก็นะฮะก็มีในส่วนของก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายแอปนะฮะดีไซน์สวยห้องน้ำก็หอมได้ด้วยนะครับสนใจสั่งซื้อได้นะครับนะหรือว่าอยากจะผลิตผงซักฟอกแบรนด์ของตัวเองก็ติดต่อได้ทุกช่องทางนะที่ชื่อว่าไทยดิเตอร์เจนต์นะครับนี่ก็เป็นนะสิ่งดีที่อยู่เบื้องหลังของเราด้วยนะครับนะแล้วก็เราก็มีโปรเจกต์ดีๆนะครับโปรเจกต์นะถกไม่ทิ้งด้วยนะครับคุณผู้ชมสิ่งดีที่รายการของเรามอบให้กับสังคมนะครับอย่างที่คุณทินโชคกมลกิจเคยเล่าผู้ชมได้ฟังก่อนหน้านี้นะครับนะกับโปรเจกต์ถกไม่ทิ้งครับที่รายการถกไม่เถียงภายใต้บริษัทเทโลดิจิทัลจำกัดครับเดินหน้าทำโครงการเพื่อสังคมตามสโลแกนรายการเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียงเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางภาคใต้นะครับเราก็ได้ร่วมกับพันธมิตรและผู้สนับสนุนของรายการถกไม่เถียงนะครับในการนี้ถกไม่เถียงขอขอบคุณบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดที่ได้มอบผงชำระล้างพื้นผิวอเนกประสงค์จำนวน10 ลำรวมปริมาณ250 กิโลกรัมร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ศูนย์พักพิงโดยสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับจะถูกกระจายไปยังพี่น้องชาวหัดใหญ่ที่กำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัวแล้วก็ตั้งหลักใหม่จากมหาอุทกภัยนะพวกเราขอเป็นส่วนหนึ่งครับในการแบ่งปันน้ำใจและขอให้พี่น้องภาคใต้ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างเข้มแข็งและก็กลับมายืนหยัดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นสิ่งดีที่อยู่เบื้องหลังรายการของเรากลับมาถึงเรื่องของวันจันทร์หน้าที่จะถึงนี้ครับถามอาจารย์สุวิชาหน่อยประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่มาเลเซียมีอะไรต้องจับตาไหมฮะมันจะก็ต้องจับตาประธานอาเซียนเพราะเขาจะหมดวาระแล้วครับสิ้นปีนี้ก็จบแล้วครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นของฟิลิปปินส์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะเขาคงจะต้องมาเจรจานะครับเจรจาให้ไทยกับกัมพูชาเนี่ยหยุดยิงหรืออะไรก็แล้วแต่ตามที่เขาต้องการนะครับนะซึ่งแน่นอนผมเชื่อว่านอกจากรัฐมนตรีต่างประเทศของมาเลเซียที่จะลงมาเทคแอคชั่นแล้วเนี่ยแม้แต่อันวาเองก็จะลงมาเทคแอคชั่นด้วยเพราะรู้สึกว่าช่วงหลังเนี่ยอันวาทำอะไรก็มันไม่เวิร์กพอพูดมาแล้วคนไทยก็ไม่ขยับไม่อะไรแล้วไม่สนใจด้วยนะครับแล้วดูเหมือนว่าตอนหลังไม่รู้นะผมไม่มั่นใจว่าการเมืองในประเทศเขาตอนนี้เริ่มกดดันเขาบ้างหรือยังว่าเฮ้ยที่ทำมาเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้เลยนะเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ลองนั่งเอากระดูกแขวนคอยนะครับนะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องรอดูบทบาทของอันวาในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศครั้งนี้แต่ว่าเดี๋ยวก็รอดูบทบาทรัฐมนตรีต่างประเทศเราด้วยผมว่าคุณศักดิ์ใช้ได้ทีเดียวนะครับแกรู้ว่าเราควรหลบหลีกไปทางช่องไหนแล้วช่วงไหนควรบุกขึ้นโจมตีนะมุมมองของพี่แมวแล้วครับมีความสำคัญมากมาเลเซียก็เพราะว่าเราก็ต้องใช้เวทีนี้พี่ถึงบอกไงการต่างประเทศเป็นตัวปิดจบประสิทธิภาพในการปิดจบมันไม่ใช่เฉพาะไทยกัมพูชาที่ไปเจรจากันมันต้องอาเซียนเป็นแนวร่วมเราเพราะใกล้ชิดที่สุดด้วยนะผู้สังเกตการอาเซียนก็เป็นตัวหนักใช่ไหมที่จะปิดจบว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงเป็นประจักษ์พยานสำคัญและไอ้ตัวนี้พอน้ำหนักตัวเนี้ยมันก็จะไปทำให้สหประชาชาติคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติหรือคณะใหญ่เนี่ยอาเซียนยืนยันว่าไทยถูกลุกลานป้องกันตนถูกต้องฉะนั้นสำคัญมากและตอนนี้นายกของมาเลเซียก็เสียการทรงตัวความรู้สึกของไทยก็เอียงไปทางไหนกันแน่เนี่ยนะไม่แต่คนในประเทศเขาเองก็ตามถูกต้องนะครับแล้วแม้กระทั่งน้ำหนักไปทางกัมพูชาหรือเปล่าใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ผู้นำที่จะเปลี่ยนใหม่ต่อไปเนี่ยเป็นฟิลิปปินส์เนี่ยก็ต้องสังเกตนะเพราะเป็นสิ่งบอกเหตุคนบอกถ้าฟิลิปปินส์มาเนี่ยน้ำหนักไปทางสหรัฐอีกแล้วนะเห็นไหมทุกอย่างเนี่ยมันมีปฏิสัมพันธ์หมดดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยต้องให้อาเซียนเนี่ยผนึกกำลังเพราะปัจจุบันเนี้ยศิลปินเดี่ยวไม่รอดทวิภาคีไม่รอดต้องรวมกันหนึ่งเดียวตรงเนี้ยจังหวะนี้แหละมันจะชี้แจงเพราะว่าเฮ้ยเพราะไม่งั้นสองประเทศนะคือตอนนี้ไอ้ภาพพจน์ของทางปีกอาเซียนเนี่ยมันมีปัญหาอยู่แล้วจริงไหมเมียนมาก็มีลาวก็มีกัมพูชาก็มีไทยกับนี่เธอมาสู้รบเขาบอกแล้วจะเอาพลังที่ไหนล่ะอาเซียนไปผนึกแบบนาโต้เขาได้ฉะนั้นตรงเนี้ยสำคัญฉะนั้นพี่คิดว่าเวทีเนี้ยมันนอกจะเป็นตัวช่วยหยุดจบนะไอการสู้รบแล้วมันจะต้องกลับมาถกกันว่าเฮ้ยกอดคอกันให้แน่นกอดคอกันให้แน่นเพราะที่คุณบอกว่าไม่ยุ่งกิจการภายในของแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่ใช่แล้วเพราะไอกิจการภายในประเทศของคุณเนี่ยมันทำให้เสียไปทั้งภาพรวมจนคนก็ไม่ทำมาหากินด้วยนี่แหละแต่ก็เชื่อว่าจะจบก่อนจะได้ประธานาธิบดีพี่ยังเชื่อว่ายังไงต้องจบแล้วยังไงนายกแบบที่อาจารย์ว่าเนี่ยนายกมาเลยเขาต้องเอาแต้มกลับก่อนที่จะลุกไปครับให้อาจารย์สุวิชาเป็นตัวแทนหน่อยให้กำลังใจชาวบ้านโดยเฉพาะตามแนวชายแดนที่อยู่เป็นแสนอพยพมาจะเกือบ2 สัปดาห์แล้วครับผมก็อยากให้พี่น้อง
ชาวไทยที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนซึ่งตอนนี้อพยพไปอยู่ศูนย์อพยพ ครับ นะครับอดทนนิดนึง อืม ผมเชื่อว่ากองทัพเนี่ยเขาพยายามอย่างที่สุดแล้ว ครับ ในการที่จะจบเกมนี้ให้ได้ โดยเร็วที่สุดเพื่อให้พี่น้องหลายได้สามารถกลับไปอยู่ที่บ้านได้ ครับ โดยปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องแบบสองย้ายทุก 2 เดือน อืม นะครับจะได้จบลงสักทีนะครับก็อดทนนิดนึงนะครับแล้วก็อยากให้กำลังใจนะครับเราพี่น้องทหารที่อยู่แถวหน้าทุกคนนะครับว่าขอให้ทนด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าการปกป้องอธิปไตยของชาติ เขตแดนของชาติเนี่ยไม่มีใครทำได้ครับนอกจากพี่น้องทหารเท่านั้นครับ ท่านพระดอนมีอะไรทิ้งท้ายหน่อยไหมฮะ ฉีกเช่นเดียวกันครับ ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับ อดทนอีกนิด มีความเชื่อมั่นในกองทัพไทย เชื่อมั่นในฝีไม้ลายมือกระทรวงต่างประเทศ และทั้งสององค์คาพยพ และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะนำเกียรติภูมิของประเทศไทยกลับคืนมาได้ และรักษาอธิปไตยได้อย่าง100% นะให้กำลังใจกันแล้วก็เชื่อมั่นในกองทัพแล้วก็หวังว่าสถานการณ์ทุกอย่างจะคลี่คลายโดยเร็วนะครับวันนี้ขอบคุณท่านพลโทพระดอนมากเลยนะครับที่มาพูดคุยกันขอบคุณอาจารย์สุวิชาด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นะฮะนะแล้วก็สรุปโหวตด้วยที่เราถามไปเมื่อตั้งแต่ช่วงต้นรายการเลยดูสิครับว่าความเห็นของคุณผู้ชมเป็นเห็นอย่างไรนะครับกับท็อปิกคุณคิดว่าการปะทะจะจบลงก่อนสิ้นปีหรือไม่โอ้กอไก่บอกได้ 56% นำริ้วเลยนะครับรองลงมาคือบอกว่าไม่ได้นะ 28%นะคอควายบอกไม่แน่ใจอยู่ที่ตัวเลขส่วนน้อยคือ 16% ครับ นะครับก็เชื่อมั่นว่าจบเหมือนที่ท่านได้แสดงทัศนะไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นคุณผู้ชมที่ร่วมพูดคุยกับเรามานะครับและทั้งหมดนี้คือรายการถกไม่เถียงนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามสวัสดีครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับ จากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียง เพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง